โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ใน EP ที่แล้วที่เราได้สอนการเทเลพอร์ตแบบแมปหนึ่งไปยังอีกแมปหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งใน EP นี้ก็จะมาสอนการทำการเทเลพอร์ตเป็นล็อบบี้นะผมซึ่งจะเป็นการเทเลพอร์ตเหมือนแนวเกมแบบสตอรี่นะผมที่ทุกคนเคยเห็นก็คือจะเป็นช่องสล็อตให้ผู้เล่นเข้าไป โดยแต่ละสล็อตนั้นก็จะบอกถึงโหมดว่าเป็นกี่ผู้เล่นก็คือ1ผู้เล่น2ผู้เล่น3ผู้เล่นขึ้นไปแล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังของผมก็คือจาก20วินับไปยัง0วิแล้วก็ทำการเทเลพอร์ตหรือไม่ก็รีเซ็ตสล็อตนั่นเองก็จะมาสอนในคลิปเดียวจบให้ทุกคนเข้าใจเลยนั่นเองซึ่งในรูปแบบในการเทเลพอร์ตเนี่ยเราจะทำการเทเลพอร์ตโดยไม่ใช่เป็นแมปต่ออีก1แมปนะผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนแบบเทเลพอร์ตไปยังซับเพล็กหรือก็คือแมปย่อยในเกมของเรานั่นเองซึ่งก่อนอื่นขอทำการเซฟก่อนนะผมก็ขออนุญาตเซฟก่อนแล้วกันผมจะตั้งชื่อแมปตรงนี้ว่าเป็นล็อบบี้เมนเกมก็คือเป็นล็อบบี้ตัวเกมหลักนั่นเองที่ใช้ในการเทเลพอร์ตล็อบบี้ประมาณนี้ก็ได้จากนั้นก็กดเซฟไปรอสักครู่นะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเซฟเจ้าแมปของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าถึงเจ้าตัวเข้ามาในวิวผมแล้วก็ไปที่เจ้ารูปรูปแฟ้มงานมีฟันเฟืองนั่นแหละเข้ามาปุ๊บมันก็จะเปิดเจ้าตัวเมนู Access Manager ก็สิ่งที่เราจะใช้ก็คือเจ้าตัวที่ชื่อว่า Plex นั่นเองขอมุกมาตรงนี้แล้วกันอ่ะจากนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าใน Plex เนี่ยก็จะมี ก็คือตัวเกมของเราอยู่ก็จะเป็นชื่อว่า Lobby เมนเกมที่เราสร้างไว้ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะเป็น Starter Place ก็คือเป็นสถานที่เริ่มต้นนั่นเองโดยเราจะเพิ่มแมปเข้ามาในนี้ผมก็คือแมปที่เราจะใช้ในการเทเลพอร์ตไปโดยคลิกขวาในพื้นที่ว่างในนี้แล้วก็ทำการกด add new place จากนั้นก็จะมี place ที่โค้ดขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ทุกคนตั้งชื่อ rename คลิกขวาไปที่place ที่เพิ่มมาพร้อมกับผมจะตั้งให้มันเป็นserver 1อ่า ซึ่งเราจะใช้เจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนี่แหละครับในการเทเลพอร์ตไปนั่นเองก็ให้ทุกคนดับเบิลคลิกไปยังเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั้นได้เลยก็จะเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งขึ้นมาโอเคหลังจากที่เรากดเจ้าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาอยู่ในworkspace หรือโปรเจกต์ของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เราได้ทำการสร้างไปที่เรียบร้อยแล้วก็สังเกตได้ว่ามันก็อยู่ใน place เดียวกันอยู่ใน universe เดียวกันนั่นเองต้องเช็คด้วยนะครับว่ามันต้องอยู่ใน Universe เดียวกับเจ้า Lobby Main Game จากนั้นผมจะมาทำให้มันรู้ว่าตรงนี้เป็นWorkspace 1แล้วกันเอ้ยรู้ว่าเป็น Map 1 Server 1นั่นแหละโดยผมจะเพิ่มพาร์ทเข้ามาปึ๊บแบบนี้ตรงนี้แล้วก็จะใส่เจ้าโอเคผมจะเพิ่มป้ายตรงนี้แล้วกันเนาะพร้อมกับบวก Surface เจ้าSurface GUI แล้วก็ทำการเพิ่มเฟรมเข้าไปเฟรมไปไหนละตรงนี้ปึ๊บจากนั้นก็ทำการขยายเจ้าเฟรมให้มันเต็มแล้วนะผมเต็มขนาดพาร์ทก็ปรับตรงขนาดของไซส์เป็น1:01:0ปึ๊บเอ้ยผมไปปรับแองเกิลพอทำไมเนี่ยก็เฟรมก็จะคุมทั้งหน้าของจอพาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะทำการเพิ่มลาเบลเข้าไปไม่ใช่ลาเบลโอ้ยเขียนผิดเรื่อยเลยเนี่ยอะไรเนี่ยเอกลาเบลจากนั้นก็ทำการปรับให้ขนาดมันมีเท่ากับเจ้าตัวเฟรมเหมือนกันนะผมก็คือไปที่ไซส์แล้วก็เป็น1,10ปุ๊บก็ปรับขนาดข้อความให้มันใหญ่ๆเลยนะผมก็เป็น rich text แล้วก็ text scale ปุ๊บผมจะเขียนกำกับว่าwelcome to server 1เป็นการบอกว่าตอนนี้เราได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถปรับฟอนต์ได้ผมเอาเป็นอะไรเดียนี่ผมจะใช้เป็น Special
ก็คือมันมีขนาดเทคที่ใหญ่เกินนะเราต้องไปเพิ่มไซส์เองนะผมปึ๊บปึ๊บอืมก็ต้องเพิ่มตามมาเนี่ยปึ๊บก็เพิ่มของ Surface ไซส์ก็อาร์ตก็ขยับมาเอ๊ะโอเคทุกคนผมก็ได้ปรับขนาดของพาร์ทให้ใหญ่ขึ้นผมแล้วก็ไปที่ขนาดของเจ้าลาเบลเป็น10แอนอ่ะเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วจากนั้นให้ทุกคนไปที่พาร์ทผมก็จะปรับเจ้า transparency เป็น1พร้อมกับเจ้าเฟรมเป็น background transparency ของเฟรมก็เป็น1แล้วก็ text label ก็เป็น1แล้วก็จะเห็นเจ้าคำตัวนี้ลอยได้แบบนี้ก็เมื่อเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นคำนี้ซึ่งก็คือเราได้เข้ามาเป็นในเซิร์ฟเวอร์1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ปรับสีให้มันเป็นสีแดงนี้ก็ได้ปึ๊บกับสีขาวชึบเมื่อเราเข้ามาเราก็จะเห็น Welcome to Server 1ก็อาจจะเพิ่มMusic ให้กับมันจะได้รู้ว่าที่เราเข้ามานั้นเป็นเกี่ยวกับ Server 1โอเคผมก็จะเพิ่มเสียงเข้าไปใน Workspace นะผมแล้วก็เมื่อผู้เล่นเข้ามาก็จะให้มัน Loop แล้วก็Playing ไปเลยนั่นเองโอเคก็เรียบร้อยสำหรับเซิร์ฟเวอร์1ของเรานะผมต่อไปแล้วก็อย่าลืมผมเมื่อเราเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์1เราต้องทำการเปิดเจ้าเซิร์ฟเวอร์1เนี่ยให้เป็น Public ด้วยเหมือนกันซึ่งสามารถทำได้ที่ไปที่ไฟล์แล้วก็ทำการกด Publish to Roblox เลยนั่นเองก็จะเป็นการทำให้เจ้าตัวSupplex ย่อยตัวเนี้ยมัน Public ไปอยู่ในเจ้าตัวของขึ้นบน Roblox นั่นเองซึ่งบน Roblox เราก็จะสามารถเห็นเจ้าแมปนี้ได้นะผมแต่ถึงเราจะไปเห็นเจ้าเซิร์ฟเวอร์1เรากดเข้าในเซิร์ฟเวอร์1มันก็จะมาให้เราโผล่ในเจ้าตัว Lobby Main ตรงนี้นั่นเองซึ่งก็คือเราสามารถเข้าถึงเจ้าซับย่อยของ Lobby Main Game เนี่ยต้องผ่านเจ้า Lobby Main Game เท่านั้นถึงแม้ว่าทุกคนจะกดเข้าจากเซิร์ฟเวอร์1ใน Roblox มันก็จะเข้ามาสปาวใน Lobby Main Game เพราะมันเซตให้เจ้าตัว Lobby Main Game เนี่ยเป็น Starter Plex นั่นเองมาในส่วนของ Lobby Main Game ก็ให้เริ่มทำการสร้างเจ้าตัวของ Lobby ในการเทเลพอร์ตเลยนั่นเองก็เบสิกที่เขาทำกันก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นพาร์ทที่ใช้สำหรับการชนแล้วก็จะวาร์ปเข้าไปนั่นเองผมจะวาร์ปเป็นสีขาวนะผมประมาณนี้แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเป็นพาร์ทเทเลพอร์ตนะผมจากนั้นก็ทำการปรับ Angle ก่อนแล้วก็ปรับ Transparency มันเป็น1แล้วก็ให้ทุกคนไปที่ Toolbox แล้วก็ค้นหาของ Image นะผมโดยพิมพ์ไปว่าGradient ผมแนะนำให้ใช้การตกแต่งด้วย Image ของ Gradient นะผมมันจะสวยงามขึ้นมานะผมเดี๋ยวขอหา Gradient สวยๆแป๊บนึงนะทุกคนโอเคผมขอใช้เป็นเจ้าตัว Guardian แบบนี้แล้วกันเนาะทุกคนก็สามารถมาเลือกใช้ Guardian ในToolbox มีเยอะแยะเลยก็ชอบอันไหนก็เอามาใส่พร้อมกับปรับ Transparency ของพาร์ตตัวนี้ให้มันเป็น1ด้วยต่อไปก็ทำการ Copy Guardian แล้วก็ให้มันคุมทุกส่วนทั้งหน้าหลังซ้ายขวาเลยนะผม Left Right ก็Top Bottom มันก็จะคุมทุกส่วนไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็โอเคหลังจากที่เราทำการคุมเจ้าพวกดีคอลให้มันตกแต่งให้มันสวยแล้วเนี่ยก็ให้ทำการเพิ่มSurface GUI นะผมปึ๊บจากนั้นเราก็จะได้เจ้าตัว Surface GUI มาให้ทุกคนทำการเพิ่มเฟรมเข้าไปนะผมจากนั้นเฟรมไปไหนนะมันอยู่ด้านนี้ละ โอเคเราก็จะได้เฟรมแล้วก็ปรับให้เฟรมมันคุมทั้งพาร์ทเหมือนเดิมนะผม
ผมจะให้มันคุมทั้งพาร์ทนะก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะทำแบบไหนก็ปรับเป็น1มา0 1 0แบบนี้ปุ๊บมันก็จะคุมทั้งหมดแล้วจากนั้นปรับเจ้า background transparency ของเฟรมให้เป็นแบบนี้แล้วก็มากดบวกเพิ่ม label ข้างในtext label ผมในเจ้าตัวเฟรมนั่นเองในส่วนแรกผมจะตั้งชื่อเป็นส่วนของ header นะผมก็เป็นส่วนหัวของSurface GUI ก็จะบ่งบอกถึงเจ้าสถานะของล็อบบี้ตรงนี้นั่นเองก็คือเป็นโหมดของห้องตัวอย่างเช่นผู้เล่น1คนผู้เล่น3คนอะไรแบบนี้ผมจะตั้งให้มันเป็นคำว่าเป็นthird player mode กันถูกไหมเนี่ยโอเคผมก็ตั้งเป็นคำว่าthird player mode นะผมจากนั้นให้ทุกคนทำการขยาย text ก่อนนะมันเล็กเกินเนาะก็ปรับไปที่ text scale มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนปรับไซส์เราต้องไปปรับไซส์จากเจ้าตัว text label ก่อนนะผมก็คือกำหนดไซส์ของขนาดผมจะให้มันเพิ่มปุ๊บต้องให้มันใหญ่ๆหน่อยนะทุกคนเพราะมันเป็นส่วนหัวนั่นเองแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นสัก100ปรับนี้เป็น50จากนั้นก็ทำการ move position ให้มันไปอยู่ตรงกลางน่าจะประมาณ 0.3 ป่ะ0.25ผมก็ให้มันอยู่ตรงกลางพอดีหรือเปล่าสักครู่นะทุกคนอันไหนมาคือตรงกลางเนี่ยชิบโอเคอันนี้เป็น 2.5 แบบนี้แล้วกันโอเคจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ส่วนของ header แล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ face นะผมก็คือรูปแบบฟอนต์นั่นเองก็ทุกคนก็สามารถเลือกฟอนต์ที่ทุกคนต้องการได้เลยเนาะมีเยอะแยะมากมายให้เลือกซึ่งผมจะเอาเป็นฟอนต์แบบนี้แล้วก่อนก็สามารถปรับตัวหนาตัวเอ็นได้นะผมแล้วแต่ที่ทุกคนต้องการเลยปรับเป็น list text แล้วก็ผมอยากให้มันมีขนาดที่ใหญ่ๆนะผมต้องการเพราะว่าผู้เล่นจะได้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นชื่อโหมดอะไรประมาณนั้นก็ปรับไปอีกเป็นสัก500ไปเลยแล้วกันประมาณนี้ก็ปรับใหม่เพราะว่าผมปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นตำแหน่งมันก็เปลี่ยน 1.5 โอเคจากนั้นผมก็ทำการปรับพื้นหลังของ header ผมให้มันเป็นbackground transparency จากนั้นก็ทำการปรับ background transparency ของเจ้า header เป็น1แล้วก็จะเห็นแค่เจ้าตัว text ของเราแบบนี้แล้วก็ให้ปรับมันลงมาอีกนิดนะผมปรับตรงแกน y ตรงนี้สัก0.05แล้วก็ทุกคนก็สามารถเพิ่มเจ้าตัว stroke ได้สังเกต stroke เราก็ปรับสีให้กับ stroke ได้โดยเช่นเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็อย่าลืมปรับ text stroke transparency ให้เป็น1ก็จะถึงจะเห็นเส้น stroke นั่นเองมันเล็กไปหรือเปล่าสักครู่นึงผมขอปรับให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ส่วนของ header ของเจ้าตัว slot teleport ของผมแล้วผมก็ปรับประมาณนี้เลยก็กำหนด position เป็นตามนี้ไซส์ประมาณนี้แล้วก็ text ก็ใช้เป็นฟอนต์ประมาณนี้เลยก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อของโหมดตรงนี้ก็เป็น third player mode นั่นเองก็คือโหมดผู้เล่น3คนก็จะจุผู้เล่นในนี้ได้3คนนั่นเองต่อมาที่เราต้องการก็คือเป็น status ผมให้ copy เจ้า header มาเลยพร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นstatus กำหนดว่า label ด้วยเพิ่มนะผมให้ทุกคนกำหนดชื่อตัวแปรให้มันเพิ่มเป็น label ตามท้ายด้วยเวลาเราไปใช้เนี่ยมันจะได้ไม่สับสนนะผมแล้วก็ทำการปรับลงมาเพราะว่าตำแหน่งมันซ้อนกับ header อยู่นะผมก็ปรับตรง position ลงมาสักเป็น1แล้วด้วยกันปุ๊บ
ยังน้อยไป25ปุ๊บก็มากไป2โอเคแล้วก็เปลี่ยนตรงเทคเป็นสเตตัสผมก็จะเป็น ready หรือ teleport อยู่นั่นเองก็คือเป็น ready ก็คือพร้อมสำหรับการ teleport นั่นเองก็ขอให้มันลงมาอีกนิดนะฮะจุด2นี่โอเคประมาณนี้แล้วกันจากนั้นก็ให้ทุกคนเปลี่ยนสีก็ได้ผมจะให้เป็นtext color 3ผมเป็นสีเขียวแล้วกันหาเขียวก็จะเป็นคำว่า ready แบบนี้แล้วก็เปลี่ยน stroke ด้านผมเปลี่ยนสีของ stroke เป็นสีที่ทุกคนต้องการได้เลยเอาไว้สีดำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสถานะแล้วเมื่อผู้เล่นทำการเทเลพอร์ตเนี่ยสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นเทเลพอร์ตแต่ถ้าเกิดห้องเนี่ยยังไม่มีการเทเลพอร์ตสถานะก็ยังเป็น ready เหมือนเดิมต่อไปก็ให้ทุกคนก๊อปมาอีกโดยส่วนที่ก๊อปมาต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ชื่อว่าplayer ก็จะเป็นส่วนหัวของ player ทำการปรับลงมาอีกนะผมทุกคนก็สามารถจัดตำแหน่งตามที่ทุกคนต้องการได้เลยนะผมว่าอยากให้มันอยู่ตรงไหนนั่นเอง 0.03 มันต้องลบนะครับตรงนี้เป็นลบ 0.05 ลบสัก2ไปเลย25แล้วกันปึ๊บตรงนี้โอเคผมก็จะปรับให้ตรงนี้เป็นคำว่าplayer นะผมก็คือเป็นส่วนหัวที่จะระบุว่า player ในสล็อตนี้มีกี่คนแล้วก็ข้างล่าง player เนี่ยก็จะเป็นจำนวน player ที่อยู่ในสล็อตนั่นเองจริงตรงนี้เราก็ปรับไซส์ลงก็ได้เพราะว่ามันเป็นไซส์เดิมของเจ้า header นะผมก็ไปที่ไซส์แล้วก็ปรับลงแต่ถ้าไม่ปรับก็ไม่มีผลอะไรอยู่ดีก็แค่ตำแหน่งมันก็จะเปลี่ยนนั่นเองถ้าเราปรับให้มันเล็กลงเนี่ยมันก็ไม่ต้องมาปรับค่า position ที่เยอะขึ้นมันก็เป็นแบบนี้ได้เลยโอเคตัวนี้ก็เป็น player ซึ่งผมจะเปลี่ยนสีให้มันไม่เหมือนกับ status นะผมมันจะได้แยกออกว่าส่วนไหนสำคัญกับส่วนไหนไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ตัวนี้ก็เป็นสีดำไปเลยสวยหรือเปล่าเนี่ยเยอะสโตกสักสีขาวด้วยก็ได้ปึ๊บประมาณนี้ก็ได้ทุกคนต่อไปก็ก๊อปในส่วนของ player มาอีกอันพร้อมกับเพิ่มเปลี่ยนชื่อเป็นvalue player ก็คือจำนวนของ player นั่นเองก็ทำการปรับ position ลงมาข้างล่างให้มันอยู่ข้างล่างของ player นะครับผมโดยปรับลงมาสัก7ไกลไปสัก55ประมาณนี้ก็ได้นะทุกคนก็ทำการเปลี่ยนจากคำว่า player เป็นเลข0ก็คือจะบอกจำนวนของ player นั่นเองเดี๋ยวผมขอปรับลงมาอีกนิดนึงเป็น6โอเคมันก็จะระบุ player ที่อยู่ในสล็อตนั่นเองก็จะอัปเดตตามจำนวน player ที่อยู่ในlobby teleport ตรงนี้โอเคแล้วก็จะเปลี่ยนสีข้อความเป็นสีเขียวนะผมหรือขาวดีหน้าขอเป็นสีเขียวแล้วกันทุกคนก็คือสีเขียวเนี่ยผมจะให้มันบ่งบอกถึงสถานะว่าสมมติว่าห้องตัวเนี้ยมันรับได้3ผู้เล่นใช่ปะก็เมื่อผู้เล่นมี0ถึง2เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแต่เมื่อผู้เล่นเต็ม3คนผมจะให้ตรงเนี้ยกลายเป็นสีแดงนั่นเองซึ่งการทำงานตัวนี้ก็จะไปตั้งเงื่อนไขอีกทีในโค้ดนะครับต่อมาให้ทุกคนทำการ copy ในส่วนของ player label ปึ๊บเปลี่ยน player label เป็น time ก็จะกลายเป็น time label พร้อมกับเปลี่ยนเช็คเป็น time นั่นเองก็คือเวลาแล้วก็ทำการขยับ position ไปด้านขวาให้อยู่ตรงนี้ให้มันขยับไปสัก
น่าจะ5เลยแหละไปอีกดูระยะมันเท่ากันไหมชิดเกินไปนะประมาณสัก55แล้วกันครับปุ๊บปัญหาโลกแตกเลยขัดใจจริงๆโอเคประมาณนี้ก็เป็นเจ้าตัวของ time จากนั้นก็ทำการcopy time มาอีกพร้อมกับเปลี่ยนเป็นvalue time เหมือนกับ value player นะผมก็ copy จำนวนposition ตาม value player มาเลยนะผมเพราะจะให้ตำแหน่งมันอยู่เท่าๆกันนะครับเป็น 0.6 นะก็ปรับเป็น 0.6 ปุ๊บก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับข้อความเป็น0เหมือนกันโอเคในหน้าที่นี้ผมก็จะให้มันเป็นสีขาวแล้วกันเนาะไม่ใช่ตรงนี้ดิเป็น text color ตรงนี้เป็นสีขาวปุ๊บผมว่าไอ้เพลียกับไอ้ไทม์เนี่ยมันควรจะเป็นสีอย่างอื่นที่ไม่ใช่เหมือนสีโหมดอะทุกคนหรือมันก็เป็นสีนี้ได้เหมือนกันวะผมอยากให้มันเป็นสีขาวมากกว่าปรับเลยละกันก็เอาเป็นสีขาวป้างก็ดูดีขึ้นมาสีดำมันดูมืดมนเกินไม่ชอบส่วน header label ก็ขออนุญาตปรับเป็น เป็นสีอะไรสีแดงสวยไหมสีดำนี่แหละเนาะโอ้ยเลือกยากจังเลยเนี่ยโอเคงั้นขอเอาโหมดเป็นสีดำ third player mode ready ก็เป็นสถานะของห้องแล้วก็ player พร้อมกับระบุจำนวนชามก็ระบุเวลาที่จะนับถอยหลังในการเทเลพอร์ตหรือไม่ก็หมดเวลาของห้องนั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้ก็เรียบร้อยแล้วผมในส่วนของสถานะต่างๆของห้องแล้วก็ปิดตรงนี้มาในส่วนของตรงนี้ให้ทุกคนทำการเพิ่มสคริปต์เข้าไปนะผมจากนั้นก็ให้ทำการเปลี่ยนชื่อสคริปต์เป็นteleport s4 แล้วกันจากนั้นให้ทำการเพิ่มเจ้าตัวของint value เข้ามาพร้อมกับเปลี่ยนชื่อว่า limit players ซึ่งเจ้า int value นี่ก็คือเป็นตัวระบุจำนวน limit player สำหรับเจ้าตัวสล็อตตรงนี้นั่นเองซึ่งในหน้าที่นี้ผมทำเป็น third player ก็คือผู้เล่น3 คนผมก็ต้องปรับลิมิตตรงนี้เป็น3นั่นเองแล้วถ้าเกิดในกรณีที่คนปรับเป็น4เป็น5เป็น10เป็น100เนี่ยทุกคนก็แค่มาปรับเจ้าตัวของ limit player เป็นตามที่ทุกคนต้องการเพราะว่าเราจะเอาเจ้าตัวint value ตัวนี้เนี่ยไปดำเนินในเงื่อนไขของโค้ดแล้วนั่นเองก็เป็นตัวกำหนด player ที่จะสามารถเข้าไปในslot teleport ตรงนี้นั่นเองครับผมจากนั้นก่อนอื่นก็ไปที่เจ้าตัว replicate storage ทำการเพิ่มโฟลเดอร์ขึ้นมาเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ว่าเป็นremote teleport นะฮะก็ในนี้ก็ทำการเพิ่ม remote event เข้าไป3ตัวกระปิอันแรกจะใช้เป็น remote ที่ชื่อว่าflame event นะครับอันที่2ให้เปลี่ยนชื่อเป็นGUI event อันที่3ก็เป็น leave event ก็อันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์เหตุการณ์เกี่ยวกับเจ้าตัวเฟรมผมก็คือเมื่อเรามีการเทเลพอร์ตผมก็จะเอาเฟรมที่มันค่อยๆดำขึ้นมาเต็มหน้าจอแล้วก็เทเลพอร์ตไปนั่นเองต่อไป GUI event ก็เป็น event เกี่ยวกับการเปิดปิด GUI ก็คือจะมี GUI ในการออกจากล็อบบี้ด้วยก็คือกรณีที่คนเข้าไปในล็อบบี้ตัวนี้แล้วเนี่ยทุกคนอยากจะออกจากห้องล็อบบี้ตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้กดออกนั่นเองก็จะมาทำงานเกี่ยวกับการเปิดปิดของ GUI ตัวนั้นแล้วก็ leave event ก็ทำงานเกี่ยวกับเจ้า GUI ในการกดออกนั่นเองโอเคเมื่อเรามีรีโมทแล้วเนี่ยก็ต่อไปให้ทุกคนออกแบบ GUI ในการออกจากห้องนั่นเองโดยมาที่ starter GUI นะผมกดบวกแล้วก็เพิ่ม screen GUI เข้าไปผมจะเอามันเป็น surface GUI แล้วก็เป็น teleport แบบนี้แล้วกันport
ผมจะให้ทั้งเฟรมทวินดาร์กแล้วก็เจ้าตัว GUI มันอยู่ในสกรีน GUI อันเดียวกันเลยนะผมขั้นแรกขอทำในส่วนของเฟรมดาร์กก่อนแล้วกันก็เพิ่มเฟรมเข้ามาในนี้ผมเป็นชื่อเป็นเฟรมดาร์กเฟรมมืดจากนั้นเหมือนเดิมปรับเจ้าตัวเฟรมที่เพิ่มเข้ามาให้มันเต็มหน้าจอนะผมโดยไปที่ไซส์ก็เหมือนเดิม1,01,0ปุ๊บมันก็จะเต็มจอแล้วผมก็ขออนุญาตปรับ Anchor Point เป็น 0.5 ให้มันอยู่กึ่งกลางเอ๊ะเดี๋ยวไม่จำเป็นวะโอเคแบบนี้ก็ปรับ position เป็น 0.5,0 แล้วก็ไซส์1010จะพูดคอมมาทำไมก็ Anchor Point ก็ 0.5 แล้วก็ 0.5 นะครับมันก็จะอยู่จุดกึ่งกลางจอพอดีเลยก็ให้ทุกคนทำการปรับเจ้าตัว background transparency ของมันเป็น 1มันจะปรับเป็น0ก็ต่อเมื่อมันทำการเมื่อผู้เล่นทำการ teleport เท่านั้นซึ่งอย่าลืมปรับ visible ให้มันเป็น false ด้วยผมก็คือปิดไปก่อนค่อยเปิดตอนที่จะทำการทวินเจ้าเฟรมนั่นเองตอนนี้เราก็ได้เจ้าตัวเฟรมดาร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นเฟรมที่เก็บเจ้าตัวปุ่มก็จะตั้งชื่อว่าเป็นเฟรมบัตเทิลแล้วกันก็ให้การปรับตำแหน่งของเฟรมมาอยู่ตรงกึ่งกลางจอก่อนนะผมโดยใช้เหมือนเมื่อกี้เลยแล้วก็ 0.5 ปุ๊บจากนั้นก็ปรับ position ให้กับมันเป็น 0.5 มันก็จะมาอยู่กลางจอเราแล้วก็ให้ทุกคนขยับลงมาอีกผมอยากให้มันอยู่ประมาณข้างล่างจอนะผมสัก8นะประมาณนี้85ผมก็จะปรับขนาดไซส์ให้มันมีขนาดแบนๆนะฮะเพราะว่าปุ่มเรามันไม่ต้องใหญ่มากประมาณนี้เล็กไปปะเนี่ยไม่เล็กหรอกมั้งไม่เล็กครับเฮ้ยและต่อไปก็ทำการเมื่อเราได้ขนาดของเฟรมแล้วเนี่ยให้ทำการเพิ่มเจ้าtext button เข้าไปนะผมเป็น text button แล้วก็ทำการปรับค่าไซส์ให้กับ text button ให้มีค่าตรงกับขนาดของเฟรมแล้วก็อย่าลืมปรับของตำแหน่ง position ว่ามันเท่ากันไหมแล้วก็ปรับ Anchor Point เป็น 0.5 ปุ๊บมันไม่ตรงขนาดนั้นมันต้องปรับขึ้นไปอีกก็น่าจะแค่8แล้วมั้ง7อุ้ยโอเคตอนนี้ก็ได้บัตตอนขึ้นมาแล้วก็ไปที่เฟรมปรับbackground transparency ของเฟรมเป็น1มาในส่วนของ text button ให้เปลี่ยนชื่อเป็นleave button นะผมจากนั้นก็มาในส่วนของ text แล้วก็เปลี่ยนข้อความให้มันด้วยเป็นคำว่าleave ก็คือออกจากล็อบบี้นั่นเองมันอยู่ตรงกลางแล้วก็ปรับสเกลให้ใหญ่พร้อมกับปรับฟอนต์ผมก็จะใช้เป็นฟอนต์เดียวกับอันนี้มันคือฟอนต์แล้วครับนะทุกคนมันคือ fundamento นี่ไงก็จะเป็นคำว่า leave แบบนี้เลยจากนั้นก็ให้ทุกคนทำการปรับสีที่ต้องการเลยนะครับผมจะให้สีของข้อความนี่เป็นสีขาวนะผม สีขาว text color เป็นขาวแล้วก็ทำการเปลี่ยน background transparency ของเจ้า text button เนี่ยให้เป็นสีแดงนะผมก็บ่งบอกว่าตรงนี้คือปุ่มออกนั่นเองก็ตกแต่งให้มันสักหน่อยก็เพิ่มพวกสโตรกให้มันนั่นเป็นสีดำแล้วกันเนาะแบบนี้เลยก็ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากให้มันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับผมก็ทำการเพิ่มโดยไปที่ปุ่ม Leave Button แล้วก็บวกเจ้าตัวUI Corner มันชื่ออะไรUI ไม่ถูกหรอมันชื่อมันติดกันเนาะอะไรวะอะไรเขียนผิดตรงไหนโอเคก็เพิ่มเจ้าตัว UI Corner เข้ามาในเจ้าตัว Leave Button ก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะมีมุมโค้งของ corner radius ของมุมก็คือ corner ก็คือมุม radius ก็มันก็ทำให้
มุมโค้งๆที่มันเหลี่ยมๆนั้นหายไปก็จะเป็นมุมโค้งๆเราก็สามารถปรับได้ตรงนี้แล้วแต่จำนวนที่ทุกคนต้องการว่าอยากให้มันกลมหรือโค้งขนาดไหนก็แล้วแต่ก็จะกลายเป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้โอเคผมเอาประมาณนี้กันปรับมุมโอเคเมื่อเราจะควบคุมการทำงานของตัวนี้เนี่ยจากเฟรมก็คือเราจะปิดเจ้าตัวเฟรมไว้ก่อนนะผมโดยไปที่เฟรมแล้วก็ visible ปิดไว้ก็จะไม่สามารถใช้ปุ่มได้แล้วก็จะมากำหนดถ้าเกิดจะใช้ปุ่มก็จะเปิดเฟรมตรงนี้นั่นเองโอเคก็เรียบร้อยสำหรับเจ้าปุ่มรีบัตทอนแล้วก็เจ้าเฟรมดาร์กแบบที่เรารอแล้วมาในส่วนของโค้ดกันเลยนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนไปที่เจ้าตัวteleport sc เหมือนเดิมมาในส่วนแรกเราจะประกาศถึง service นั่นเองก็เป็น service ของการ teleport เป็นเซอร์วิสผมก็เท่ากับเกม get service เป็น teleport service ต่อไปเซอร์วิสที่เราจะใช้ก็คือเจ้าตัวของ replicate storage เพื่อเข้าถึงรีโมทที่เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ remote teleport ที่อยู่ใน replicate storage นั่นเองก็ replicated storage เท่ากับเกม get service เป็นreplicated storage โอเคก็จะมีอยู่2เซอร์วิสนี้ที่เราต้องการใช้อยู่ตอนนี้นอกเหนือนั้นก็เป็นถ้าเกิดเราจะตกแต่งนะโอเคประมาณนี้ก่อนต่อไปก็มาประกาศถึง เจ้าตัวของรีโมทเลยก็เป็นรีโมท S ก็คือมีหลายรีโมทแล้วเข้าก็เป็นเฟรมดาร์กไม่ใช่เฟรมอีเวนต์ก็จะประกาศตัวแปรชื่อตามเจ้ารีโมท3ตัวนี้เลยนะผมเฟรมอีเวนต์ก็อาจจะเพิ่มเป็นว่ารีโมทแบบนี้ก็ได้เท่ากับ replicate storage แล้วก็ทำการwait for child หาเจ้ารีโมทโฟลเดอร์แล้วก็ทำการfile first child เป็นเจ้าตัวของ frame ก็คือ remote event เลยก็คือเจ้า frame event remote นั่นเองทำการก๊อปเลยนะทุกคนเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาอันนี้จะเป็น frame event อันต่อไปก็เป็น GUI event อันต่อมาก็เป็น leap event ก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยผมก็จะทำการเช็คด้วยนะผมเพื่อความปลอดภัยของชีวิตผมนั่นเองน็อตใครจะเช็คไม่เช็คก็ได้ก็แล้วแต่ผมแต่ผมจะเช็คthen one remote is not fault ก็ return เห็นไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของรีโมททำไมมันซูมเยอะจังเนี่ยโอเคในส่วนของรีโมทเราก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนที่สื่อถึงเจ้าพวกเอาไปไหนละก็คือพวกสถานะตรงนี้นั่นเองก็เป็นพวก label ที่อยู่ใน surface GUI ตรงนี้เปลี่ยนเฟรมตรงนี้เป็นเฟรม labels ก็จะประกาศเป็นเฟรม labels โดยอย่างแรกที่ผมจะประกาศถึงก็คือตำแหน่งที่เก็บเจ้าพวก labels นี้ไว้ผมก็คือเจ้าตัวเฟรมตรงนี้นั่นเองก็ local frame labels เท่ากับ script.parent surface GUI แล้วก็ทำการcapture ก็ได้เป็นเจ้า frame labels จากนั้นเมื่อเราประกาศถึงตำแหน่งที่เก็บเจ้าพวก label ไว้หมดแล้วเนี่ยก็มาทำการประกาศถึง label แต่ละตัวได้เลยโดยเริ่มต้นจากเจ้าตัว header label ถูกหรือเปล่าก็เท่ากับ frame ไปเลยเพราะว่าเราประกาศถึงเจ้าตำแหน่งของที่เก็บ label แล้วเนี่ยจากนั้นก็เป็น dot ไปเลยผมที่ผมจะใช้ dot เพราะว่ามันก็น่าจะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันไม่จำเป็นต้อง file first wait for ก็ได้เพราะมันอยู่ใน object เดียวกันนั่นเองก็เป็น header label อันต่อไปก็เป็นlayer label แล้วกันเท่ากับ frame dot layer label ขออนุญาตก๊อปเลยนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บอะไรเยอะแยะอย่าลืมนะผมมันมีstatus ด้วย status label player อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น value player ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น charm ก๊อปมาเลยเพิ่มแค่เป็นvalue ก็คือจำนวนของเวลา
ก็เป็น status label player label value player แล้วก็เป็น charm label แล้วก็ value charm label เรียบร้อยแล้วขออนุญาตทำการเช็คปึ๊บplayer จริงไม่ต้องเช็คตามผมก็ได้นะผมไม่รู้ว่าผมติดว่ามันขัดใจไม่เช็คก็ขัดใจcharm label not value charm label เจ็บวอนเป็นไม่ใช่เป็นlabels not fault ก็ให้ทำการ return end ไปโอเคก็อย่าลืมจะตรงนี้ด้วยแป๊บนึงนะทุกคนอดทนไว้เฮ้ยอะไรif not frame label then one frame labels not fault ก็ทำการ return end ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนรอนานไหม โอเคก็ประกาศถึงพวกของเฟรม label ที่กำหนดสถานะต่างๆของห้องเทเลพอร์ตของเราไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาในส่วนต่อไปเลยนะฮะลงมาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกผมจะเขียนกำหนดว่าvariables แล้วกันเนาะก็ตัวแรกที่เราจะประกาศก็คือ player เท่ากับก็ประกาศตัวแปรรูปแบบ list หรือตารางนั่นเองก็คือเราจะเก็บ player ที่จะทำการเทเลพอร์ตไว้ในเจ้า list นี้นั่นเองก็เดี๋ยวจะไปใช้งานอยู่ข้างล่างนั่นเองต่อไปก็เป็นเจ้าตัวlimit player value นะผมก็คือเจ้าตัวนี้ที่เป็นตัวกำหนดจำนวน player โดย value นั่นเองก็คือจะกำหนดว่าห้องเทเลพอร์ตนี้จะมี player ที่เข้าได้กี่คนก็เป็น limit players เท่ากับ skip.length.limit player แบบนี้โอเคต่อไปก็ให้ทุกคนลงมาปุ๊บเมื่อเรามี player แล้วก็มี limit player เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาในส่วนของเงื่อนไขแรกที่เราจะประกาศก็คือเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า update player ก็ประกาศ local function ขึ้นมาโดยจะชื่อว่าupdate player นะฮะผมก็คือฟังก์ชัน update player เนี่ยผมก็จะใช้ในการอัปเดตข้อมูลของ player ไปในเจ้าตัว label ตรงนี้ก็คือจะมีการอัปเดตแต่ละครั้งว่าผู้เล่นที่เข้าไปหรือออกไปก็จะทำการอัปเดตตรงนี้นั่นเองโดยเราจะอัปเดตให้กับเจ้าตัว label ที่ชื่อว่า player value หรือ value player นั่นเอง value player text นะผมเท่ากับ true string ก็จะเป็นเจ้า player ตรงนี้ก็คือเป็นการเรียกให้เจ้าตัวแปร list เนี่ยโดยเราใส่ sharp เข้าไปให้กับเจ้าตัว player list มันก็จะหมายถึงว่าความยาวของ list ก็คือ element หรือรายการชื่อ list ต่างๆที่อยู่ใน player ตรงนี้ทั้งหมดตัวอย่างเช่นในตัวแปรplayer list ตรงนี้เนี่ยมันเก็บชื่อผู้เล่นไว้ประมาณ3 player ก็อาจจะเป็น player 1ถึง player 3แล้วก็เราทำการเอามันมาใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เจ้าตัว sharp นี่เข้าไปมันก็จะสื่อถึงความยาวของ list ตรงนี้ก็คือมีอยู่3รายชื่อความยาวทั้งหมดก็จะมีอยู่3นั่นเองก็จะส่งออกมาเป็นค่าตัวเลขพอมันเป็นค่าตัวเลขแล้วเนี่ยเจ้าตัว label เนี่ยมันเป็น text มันรับตัวเลขไม่ได้มันเป็น text ก็คือ text ก็คือข้อความใช่ปะล่ะถ้าเกิดเอารับเป็นตัวเลขมันก็จะเกิดการ error เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการ to string ก็คือแปลงค่าตัวเลขของเจ้าตัวเนี้ยที่มันส่งมาเป็น3ก็คือมี list อยู่ในนั้น3รายการก็แปลงจาก3ก็กลายเป็น string ก็คือเป็นข้อความเป็นเลข3ข้อความเลข3นั่นเองพอแปลงเป็นข้อความปุ๊บแล้วก็ส่งไปยังให้เจ้าตัวของ text ของเจ้าตัว value player label เพื่ออัปเดตนั่นเองโอเคหวังว่าจะเข้าใจนะ ต่อไปเมื่อเรามีฟังก์ชันอัปเดตแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีฟังก์ชัน remove player แล้วกันเนาะก็
local function remove player นะผมโดยใส่ argument ที่ชื่อว่า char เข้าไปนะผมจากนั้นก็ enter เป็น character แล้วกันก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับการremove player ออกจากเจ้าตัว list ตรงนี้นะผมกรณีที่ผู้เล่นออกเกมหรือออกจาก lobby teleport ไปก็จะเรียกเจ้าตัวนี้นั่นเองซึ่งในฟังก์ชันก็จะเป็น for I เท่ากับ 1 แล้วก็ตามด้วยจำนวนของ argument ที่อยู่ใน player ดูนะผมแล้วก็ทำการcheck if player แล้วก็ I ค่าดัชนี I เท่ากับ character ก็คือ argument ที่ประกาศ name then ทำการtable remove จากตาราง player โดยอิงจากค่าดัชนี I โอเคก็ในฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นการประกาศฟังก์ชันพร้อมกับใส่ค่า argument character เข้าไปโดยค่า argument ตัวเนี้ยมันจะถูกแทนที่ด้วย player ที่ต้องการจะนำมาเช็คในการลบออกจากเจ้า list รายการ player ตรงนี้โดยในเงื่อนไขก็จะใช้ loop for I ก็คือจะตั้งค่าเริ่มต้นของ I เท่ากับ 1 โดยมา loop ตามความยาวของในรายการ list player โดยเราไม่ได้กำหนดสเต็ปนะผมก็คือตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็ตรงที่2ก็จะเป็นค่าหยุดจบค่าจบที่จะทำให้ลูปเนี่ยหยุดทำงานนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดเราเพิ่มสเต็ปเข้าไปจริงๆถ้าเราไม่ได้เพิ่มมันก็จะเป็น1แบบนี้อยู่แล้วก็คือมันจะตามปกติของลูปเนี่ยมันก็จะบวกขึ้นไปทีละ1ทีละ1จนถึงความยาวหรือสิ้นสุดในค่า n value ตรงนี้นั่นเองกรณีที่เราจะใส่สเต็ปเนี่ยก็อาจจะเป็นค่าลบ1อะไรแบบนี้ก็ได้แต่เราไม่ใส่มันก็จะเซต default ว่าเป็นบวก1อยู่แล้วตามปกติของลูปซึ่งก็คือสมมุติว่าในเจ้าตัว list player ตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด5รายการก็คือมีชื่ออยู่ในนั้น5รายชื่อแล้วก็เอามา list มาใส่ตรงนี้พร้อมกับใส่เจ้าตัว sharp ก็จะกลายเป็นความยาวของเจ้าตัว list player ก็คือ5นั่นเองก็จะนำ for I ไป loop ในรายชื่อตรงนี้ตั้งแต่ตำแหน่งที่1ก็คือตำแหน่งที่ชื่อแรกของตาราง list นี้เลยเช่นมี player 1 ถึง player 5 for I ก็จะไป loop เช็คก่อนใน player 1 แล้วก็พอมันได้ player 1เนี่ยมันก็จะมาเช็คว่า if player โดยการประกาศ list ที่เก็บรายชื่อเอาไว้เช่นในเจ้า list เนี่ยมันมี player 1 ถึง 5ใช่ปะล่ะมันก็จะมาเทียบกับค่าดัชนี I ตรงนี้สมมุติว่ามันเช็คไปรอบที่1ค่าดัชนี I ก็คือรอบที่1ตามใน list ตรงนี้ตามอิงค่าจาก I ก็คือรอบที่1นั้นมันก็จะเป็นรายชื่อของผู้เล่นคนที่1ใน list player ก็อาจจะเป็นplayer ที่ชื่อว่าplayer 1แบบนี้แล้วก็พอมันได้แล้วว่าตามใน list รายการของ player 1ที่อิงจากค่าดัชนี I ตรงนี้เป็นชื่อของ player ที่ชื่อว่า player 1แล้วก็จะมาเช็คต่อว่าชื่อว่า player 1นั้นมันตรงกับ player ของ argument ตรงนี้ไหมที่รับค่ามาสมมุติว่าถ้าเกิดมันตรงก็คือชื่อของผู้เล่นใน argument ตรงนี้ตรงกับชื่อผู้เล่น1ที่อยู่ใน list ตรงนี้ที่อิงตามค่าดัชนี I ก็คือรอบที่1รายการที่1นั่นเองพอมันตรงปุ๊บมันก็จะทำการ table remove ก็คือเป็นฟังก์ชันในการลบข้อมูลออกจากตารางหรือ list ก็คือกำหนด list ที่ต้องการลบก็คือ list ของ player ตรงนี้แล้วก็ลบตามด้วยดัชนี I ก็คือเป็นค่าอ้างอิงจากลูปที่เช็คในแต่ละรอบก็คือในตัวอย่างที่ผมพูดไปก็คือรอบที่1ก็จะเป็นรายชื่อที่1ตรงก็ลบรายชื่อที่1ออกไปก็คือผู้เล่นรายชื่อที่1นั้นได้ทำการกดออกโดยปุ่ม leave GUI หรือว่าหลุดออกจากเกมอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคครับหลังจากที่มันเจอชื่อที่อิงจากค่าดัชนี I แล้วเนี่ยแล้วก็ทำการลบชื่อของ player คนนั้นออกจาก list ไปแล้วเนี่ยก็จะทำการเบรกก็คือทำการหยุดลูปนี้ตัวอย่างเช่นมันผู้เล่นคนนั้นมันอยู่ที่รายการที่1เลยก็คือเจอแล้วลบออกไปแล้วปุ๊บก็ให้หยุดลูปก็คือเช็คต่อไปก็ไม่เจอแล้วก็คือว่าใน1 list เนี่ยจะเก็บชื่อผู้เล่นคนนั้นได้1รายชื่อก็คือผู้เล่น1คนจะมีชื่ออยู่ไม่ซ้ำไม่เกินกว่า1ชื่อนั่นเองก็คือเมื่อเจอชื่อของผู้เล่นคนนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ทำการ
remove ชื่อผู้เล่นคนนั้นออกไปเลยแล้วก็หยุดเพราะว่าหาต่อไปก็ไม่เจอแล้วเพราะว่าชื่อผู้เล่นคนนั้นก็น่าจะมีแค่ชื่อเดียวที่อยู่ในลิสต์นั่นเองก็ถ้าเกิดมันไม่เจอเนี่ยมันลูปตามความยาวของนี่จนหมดมันไม่เจอมันก็แค่ไม่ทำอะไรเลยก็คือแล้วชื่อของผู้เล่นคนนั้นไม่ได้อยู่ในลิสต์อยู่แล้วนั่นเองครับผมโอเคครับก็สำหรับเจ้าตัวของฟังก์ชัน update player แล้วก็ฟังก์ชัน remove player ของเราก็เสร็จสิ้นแล้วมาต่อไปฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดเลยก็คือฟังก์ชันในการteleport นั่นเอง teleport ฟังก์ชันนะครับผมก็ประกาศฟังก์ชันlocal ก่อนนะครับผม local function teleport ก็ปุ๊บประมาณนี้นะครับผมจากนั้นในเงื่อนไขของ teleport เนี่ยเราก็จะเช็คกันเลยว่าif เป็นค่าในความยาวของใน list player เนี่ยมีมากกว่า0 then ก็คืออย่างแรกที่เราจะเช็คก่อนจะทำงาน teleport เลยก็คือต้องมั่นใจก่อนว่าใน list player เนี่ยที่จะเก็บชื่อรายชื่อของ player ที่เข้ามาในล็อบบี้ตรงเนี้ยมีมากกว่า0ก็คือมีอย่างน้อย1คนขึ้นไปถึงจะทำการ teleport ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสักคนเนี่ยเราทำการ teleport ไปมันก็teleport ใครก็ไม่รู้อะมันก็ไม่จำเป็นใช่ป่ะทุกคนแล้วก็จะ teleport ก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นอย่างน้อย1คนนั่นเองมาต่อไปเมื่อเรากำหนดตัวนี้ปุ๊บถ้าเกิดมันมีผู้เล่นมากกว่า1เนี่ยมากกว่า0เนี่ยก็คือ1คนเราก็จะให้มันนั้นสามารถ teleport ได้โดยสิ่งแรกที่จะกำหนดในการ teleport ก็คือผมจะทำการใช้ status label แล้วก็ high label sub ก็คือ change status คืออะไรเมื่อฟังก์ชันเนี้ยถูกประกาศก็คือผู้เล่นนั้นจะถูกการเทเลพอร์ตนั่นเองก็คือเป็นเงื่อนไขในการเทเลพอร์ตนั่นเองครับตรงนี้เมื่ออยู่ในเงื่อนไขการเทเลพอร์ตนั้นอ่ะผมก็จะเปลี่ยนจากคำว่า ready ตรงเนี้ยให้กลายเป็น teleporting โดยประกาศถึงเจ้าตัวstatus label text เท่ากับเป็น teleporting แล้วก็จุด3จุดแบบนี้ก็เราก็ลองก๊อปคำไปใส่ดูว่ามันขนาดตรงกันไหมนะผมไปที่ header ไม่ใช่ status ดิแล้วก็ไปลองเอาไปเปลี่ยนให้กับเจ้า ready ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย teleporting จากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนสีให้กับมันด้วยผมเป็น text color นะผม text color 3เท่ากับcolor 3 new ก็เป็นสีแดงผมก็คือเซิร์ฟเวอร์ตรงเนี้ยล็อบบี้ตรงเนี้ยทำการเทเลพอร์ตแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถให้ผู้เล่นเข้าไปได้ถึงแม้ว่าเพลเยอร์จะเหลือพื้นที่ว่างก็เถอะก็จะปิดไม่ให้เข้าในแต่เดี๋ยวเราจะมากำหนดเงื่อนไขนั้นข้างล่างนี้เมื่อผมเปลี่ยนสเตตัสให้เป็นเทเลพอร์ตติ้งเนี่ยผมก็จะทำการซ่อนเจ้าตัวของเพลเยอร์แล้วก็ time แล้วก็ value ของมันด้วยนะผมให้เหลือแค่ชื่อโหมดแล้วก็สเตตัสแค่นั้นก็ทำการประกาศถึงเจ้าพวกของ player label แล้วก็ time label พร้อมกับซับย่อยมันก็คือ value player แล้วก็ value time ก็ปรับของ visible ผมก็คือปิดเป็น false นั่นเองมันก็จะถูกปิดไปไม่เห็นนะผมจากนั้นเนี่ยก็ให้เราสร้าง create new list ขึ้นมาก็เราจะทำการประกาศ list ขึ้นมาใหม่อีก list หนึ่งครับผมก็คือจะเป็น list แยกกับเจ้าตัว player ตรงนี้ก็คือเจ้าตัว players list เนี่ยมันจะใช้เก็บแค่ชื่อผู้เล่นที่เข้ามาในเจ้าตัว teleport ตรงนี้นั่นเองแต่เราจะมาสร้าง list ใหม่ตรงนี้ก็คือ list ที่ชื่อว่า teleport players นั่นเองเท่ากับ list ค่าว่างเปล่าแบบนี้ไว้ก็คือเป็น list ที่จะเก็บชื่อของ player ที่จะทำการ teleport อีกทีก็คือจะเก็บจากlist ตรงนี้มาอีกทีนั่นเองเพื่อยืนยันว่าผู้เล่นนั้นอยู่ในห้องนั้นจริงๆก่อนที่จะทำการเทเลพอร์ตไปนั่นเองก็คือเป็นการป้องกันอีกทีนั่นเองว่าเพลเยอร์นั้นยังอยู่จริงๆก่อนที่จะทำการเทเลพอร์ตนั่นเองโดยแล้วก็จะใช้การเช็คนะผมว่าเช็คเงื่อนไขในการเพิ่มนั่นเองก็เป็นเช็ค player before add to list add to new list แล้วกัน
add to นี้โดยรูปแบบของการเช็คเราเนี่ยเราก็จะใช้เป็น for เหมือนเดิมครับผมก็คือใช้การ loop for I เท่ากับเป็นจำนวนของ list player for I เท่ากับ player รอบนี้เราก็จะใส่จำนวนที่ต้องการให้จบค่าของ loop ด้วยก็คือ1เราก็ใส่สเต็ปด้วยเป็น-1เหมือนที่บอกไปสเต็ปจะใส่ก็ต่อเมื่อมันไม่ใช่1บวก1ค่าปกติของ loop แต่ในหน้าที่นี้เราใช้เป็น-1แล้วก็ดูแล้วก็เป็นประกาศ local player ต้องสังเกตตัวแปรทุกคนตัวแปรมันไม่เหมือนกันนะผมอย่าสับสนกับตัวแปรเด็ดขาดตั้งตัวแปรของ list ก็ดูด้วยว่าตัวแปรนั้นมันถูกต้องเพราะว่าผมก็จะมีการตั้งตัวแปร player ย่อยออกมาอีกทีหนึ่งแต่จะสังเกตว่าผมจะใช้เป็นตัวเล็กหมดเลยนะก็เป็น local player เท่ากับ game player file first child ก็อิงจากเจ้าตาราง player อิงจากค่าดัชนี i เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วจะอธิบายนะทุกคน if player มันจะผิดอีกละต้องเช็คดีๆนะครับทุกคนถ้าโค้ดเลยก็คือแน่นอนว่าทุกคนใส่อะไรผิดแน่นอนเกี่ยวกับพวกตัวแปรนี่แหละก็ให้insert player to list เป็น table insert ก็เป็น teleport players พร้อมกับเจ้าตัวของ player แบบนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นelse ก็จะเป็น table remove เราก็เป็น player and I แบบนี้นั่นเองโอเคผมก็จะมาอธิบายเงื่อนไขตรงนี้แต่เดี๋ยวขอแยกก่อนนะจบตรงนี้โอเคปึ๊บในเงื่อนไขการทำงานส่วนนี้ก็จะเป็นการเช็ค player ที่อยู่ใน list ตรงนี้เพื่อที่จะทำการเพิ่มไปยัง list ใหม่ซึ่งเป็น list teleport ที่เราสร้างมาเพื่อเป็น list สำหรับผู้เล่นที่จะทำการ teleport ไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่เข้าเงื่อนไขก็จะทำการลบผู้เล่นคนนั้นออกไปโอเคมาอธิบายในส่วนของตรงนี้กันเลยนะผมก็คือเรากำหนด for loop เนี่ยให้ค่า i หรือค่าเริ่มต้นก็คือค่าดัชนี i ที่จะนำไปอ้างอิงในการเช็คในพวก list ในตารางเนี่ยเท่ากับความยาวของตารางหรือ list player ตรงนี้ก็ตัวอย่างเช่นเหมือนเดิมนะผมก็คือสมมุติว่าใน list player ตรงเนี้ยมันมีอยู่ทั้งหมด5รายการ5ชื่อใส่ชาร์ปเข้าไปก็จะเป็นความยาว element ทั้งหมดก็คือมี5ชื่อก็จะกลายเป็นค่าเลข5นั่นเองก็จะส่งเลข5ออกมาก็มีค่าจำนวน value 5ตามในรายการจากนั้น i เนี่ยก็จะเท่ากับ5จากนั้นผมก็ตั้งเจ้าตัวเลข1ตัวเนี้ยก็จะเป็นค่า n value ก็คือเมื่อค่า i เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าเลข1ก็คือมีค่าน้อยกว่า1ก็คือเป็น0 loop ก็จะหยุดการทำงานก็คือมันloop จนหมดค่าความยาวของ player ตรงนี้ส่วนเจ้า-1เนี่ยก็จะเป็นการ-1จากค่า i ไปแต่ละรอบโดยที่เราจะทำการloop ค่า i ก่อนก็คือสมมุติว่าค่า i เนี่ยเท่ากับค่าความยาวของตาราง player ใช่ไหมมันมี5ซึ่งก็แปลว่าการที่เราloopจากค่า5เนี่ยโดยเราเอามาอ้างอิงกับ player list ตรงนี้ก็คือเอามาอ้างอิงโดยการเช็คตามค่าดัชนี i ตรงนี้ในค่า list ของ player ก็สมมุติว่าใน list เนี่ยก็มี5รายชื่อใช่ปะพอมันมาเป็นแบบนี้ก็จะส่ง argument 5 player ขึ้นมาก็เป็นเลข5พอเราเอาไปเช็คเนี่ย i มันก็จะกลายเป็น5ก็คือเป็นรายชื่อหลังสุดของตารางก็จะมาเทียบกับรายชื่อหลังสุดใน list ของ player นี้ตัวอย่างเช่นมี player 1ถึง player 5 loop รอบแรกมัน i เท่ากับค่าสูงสุดในตารางก็คือ5เลยก็คือเป็นการ loop จากหลังตารางก็คือจาก player ที่5ไปยัง player ที่1นั่นเองซึ่งทำไมเราต้อง loop จาก player ที่5ก็คือหลังตารางไปหน้าสุดของตารางก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไป loop ตั้งแต่ player ที่1ก็คือส่วนหน้าสุดของตารางเนี่ยเมื่อเราตรวจสอบ player 1แล้วเกิดว่าplayer 1นั้นมันไม่มีหรือว่า player 1นั้นมี
ก็คือสมมติว่าเราตรวจสอบ player 1ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า player 1เนี่ยถูกลบถูกเพิ่มย้ายไปยังตารางใหม่ player 1นั้นก็จะถูกเพิ่มไปปุ๊บและพอตำแหน่งที่1นั้นอ่ะที่เป็นของ player 1เก่าอ่ะมันหายไป player ที่อยู่ตำแหน่งต่อจากตำแหน่งที่1อ่ะก็เป็น player 2มันก็จะลงมาแทน player 1มันก็กลายเป็นว่าในรอบที่เราลูป player ที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ลูปจากหลังนะเราลูปจากหน้าก็คือไป1 2 3 4 5จนถึง player ที่5พอเราลูปไปถึง player ที่2เนี่ยมันจะไม่ใช่ player ที่2แล้วเพราะว่า player ที่2เนี่ยมันจะขยับตำแหน่งลงไปแทนตำแหน่งของ player ที่1ที่ถูกย้ายออกไปนั่นเองถูกย้ายหรือถูกลบนั่นเองเพราะฉะนั้นตำแหน่งในlist เนี่ยมันก็จะเกิดการขยับเคลื่อนลงมาก็จะทำให้การตรวจสอบชื่อเนี่ยมันเกิดการ error หรือว่าตรวจสอบไม่ครบนั่นเองก็จะทำให้การทำงานนั้นผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเราเลยต้องตรวจสอบเช็คมาจากด้านหลังก่อนโดยเราอิงจากค่า i ที่ใช้ในการเช็คเนี่ยตามค่าความยาวของlist ของ player โดยใส่เจ้าตัว sharp แล้วก็ตามด้วย list ของ player ก็จะกลายเป็นค่าความยาวสูงสุดของตารางในนั้นที่นี้ผมยกตัวอย่างให้เป็น5 i ก็เท่ากับ5และเมื่อเราเอาไปลูปเอาไปเช็คเนี่ยมันก็จะเช็คใน list player ตามค่าดัชนี i ก็คือลูปรอบแรกก็เป็น5ใช่ป่ะก็จะเช็คจากรายชื่อสุดท้ายก็คือรายชื่อที่5จากค่า list i รายการที่5ก่อนพอมันเช็ครายการที่5มันมีชื่อในรายการที่5นะมันตรงมีชื่อนี้อยู่มันก็จะทำการเพิ่มหรือลบก็ได้ถ้าเกิดไม่มีชื่อก็ทำการลบก็คือเมื่อลบรายชื่อที่5ออกไปเนี่ยรายชื่อที่1ถึงรายชื่อที่4ก็จะไม่มีการขยับขับเคลื่อนก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราไม่ได้ลบจากต้นหัวตารางเราลบจากท้ายตารางก็คือจะไม่ในตารางในลิสต์เนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพอรายการที่5ถูกเพิ่มหรือลบออกไปแล้วก็เช็คที่4ต่อ4ถูกลบเพิ่ม4ก็หายไป1ถึง3ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าเราลบจากท้ายก็จะเป็น5 4 3 2 1จนหมดตารางในลิสต์ตรงนี้ในแต่ละลูปเนี่ยสมมติว่ามันเริ่มที่5ใช่ปะในลิสต์ของ player เนี่ยมี5 i ก็เท่ากับ5แล้วก็มาเช็คต่อว่า i มากกว่า1ใช่ไหมหรือจะทำงานในลูปก็คือถ้า i มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1ลูปก็จะทำงานต่อจนกว่าค่า i จะมีค่าน้อยกว่า1ก็คือ0พอมันทำงานรอบแรกเสร็จมันเป็น5มันรอบต่อไปมันถูกลบปุ๊บรอบต่อไป i ถูกลบก็กลายเป็น4ก็คือเช็คค่า i 5แล้วโดนตัวนี้ลบปุ๊บ i ตัวนี้ไม่ใช่5แล้ว i ตัวนี้กลายเป็น4ก็คือเป็นการเช็คค่าต่อไปลงมาจนถึงหน้าสุดของตารางนั่นเองก็คือในแต่ละรอบของการทำงานก็คือเมื่อเช็ค5ไปแล้วเนี่ยเอา5ไปเช็คปุ๊บก็ดำเนินเงื่อนไขไปเลยพอลูปรอบ5เสร็จปุ๊บมาเข้าลูปรอบ4ก็จะโดน i ที่เป็น5ก็จะโดนลบ1ตัวนี้ก่อนก็จะกลายเป็นว่า i ตัวนี้เป็น4ไปแล้วพอเอาไปอ้างอิงใหม่ก็จะกลายเป็นการอ้างอิงเช็คตามค่าดัชนี i ก็คือเป็นlist รายการที่4พอเช็คก็ตามเงื่อนไขก็ทำไปพอเสร็จปุ๊บมารอบต่อไป i ที่เป็น4เมื่อกี้ก็จะโดนลบ1ตัวนี้ i ก็กลายเป็น3ก็มาเช็คก็เป็น3พอทำอีกรอบก็กลายเป็น2อีกรอบก็กลายเป็น1จนสุดท้ายรอบสุดท้ายก็คือ1ใช่ปะล่ะรอบสุดท้ายก็คือก่อนจาก2เอา2ไปเช็คปุ๊บตรงนี้ไม่ตรงนี้พอจากนั้นเป็น2ปุ๊บมาลูปอีกครั้งจากค่า i ที่เป็น2ก็จะกลายโดนเป็นลบ1ก็จะกลายเป็นว่า i ก็คือ1ก็คือเป็นค่าแรกสุดในตาราง list player ก็คือรายชื่อสุดท้ายที่อยู่หน้าสุดของตารางก็คือรายชื่อที่1เป็นรายชื่อสุดท้ายนั่นเองพอมันเช็คหมดแล้วplayer ที่1นั้นตรงนี้แล้วสุดท้ายมันทำอีกครั้งมันโดนลบไปอีก1กลายเป็น0แล้วมันก็มีค่าน้อยกว่า1ไปแล้วลูปก็จะทำการหยุดทำงานเลยนั่นเองเพราะว่ามันมีค่า i เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า1ก็เป็น0นั่นเองเพราะว่ามันลบจากตรงนี้ไปในรอบของที่1เมื่อกี้นั่นเองซึ่งก็แปลได้ว่าเงื่อนไขตัวนี้จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อจำนวน list ตามค่าดัชนี i ในนี้มีค่าน้อยกว่า1ก็คือ0ก็คือทำการเช็คใน list player หมดแล้วนั่นเองโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนมันก็อาจจะดูเข้าใจยากนิดหน่อยแต่ทุกคนก็พยายามเข้าใจฟังผมมันก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับผมแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรผมก็จะมีสไลด์อธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจนะผม
โอเคเมื่อในส่วนของ player ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเอามาเช็คตามค่าตรงนี้โดยเราสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า player ตรงนี้โดยเช็คจากเกม .player ก็คือตรงนี้นั่นเองเป็น argument ของ player ที่เก็บรายชื่อเก็บ player เอาไว้ในนี้ก็คือเอามาหานะผมหาว่าใน player ตรงเนี้ยมันมีรายชื่อตามใน list ที่อิงจากค่าดัชนี i แต่ละรอบที่เช็คได้ไหมสมมติว่ามันเช็คในรอบที่5ใช่ไหมก็คือดัชนี i เนี่ยมันอยู่รอบ5อยู่แล้วก็มาเช็คใน list player ก็คือรายชื่อที่5มันตรวจสอบว่ารายชื่อที่5เนี่ยมันมีอยู่ในเกม .player ในนี้ไหมตัวอย่างเช่นรายชื่อที่5เนี่ยมันเป็นชื่อผมก็คือชื่อ Momoros Moss ก็คือใน list เนี่ย list รอบที่5เนี่ยมันมีชื่อว่า Momoros Moss และในเกม .player มันก็มีชื่อ Momoros Moss ผมอยู่ก็คือผมยังอยู่ในเกมยังไม่ได้ออกหรือหลุดไปไหนแล้วพอมันไปเช็ครอบที่4ปุ๊บโดนลบจากลูปไปเช็คในผู้เล่นที่4รายการที่4เนี่ยมันเป็นชื่อว่าอะไรเป็นอะไรคำแก้วอะไรแบบนี้ก็เป็นเมื่อคำแก้วนะมันไม่อยู่ในเกมสมมติว่าคำแก้วมันหลุดออกไปหรือมันออกรายชื่อที่อยู่ในเนี้ยมันจะไม่มีแล้วก็คือในเกมต่อเพลเยอร์คำแก้วไม่อยู่แล้วคำแก้วไปไหนไม่รู้แต่ในลิสต์เนี่ยเพราะว่าเหมือนคำแก้วเคยเข้ามาในลิสต์เข้ามาในห้องเทเลพอร์ตของผมใช่ปะล่ะมันก็จะถูกเก็บชื่อของคำแก้วไว้ในเจ้าลิสต์เพลเยอร์อยู่แต่เมื่อคำแก้วออกปุ๊บชื่อของคำแก้วในเพลเยอร์เนี่ยมันจะไม่ใช่ชื่อคำว่าคำแก้วแล้วมันจะกลายเป็นชื่อว่างเปล่าก็คือค่า new ค่าว่างนั่นเองมันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขของ if player ก็คือเงื่อนไขนี้ก็จะตรงได้ก็ต่อเมื่อ player นั้นนะมีชื่ออยู่ในเกมจริงๆก่อนที่จะทำการเพิ่มเข้าไปยัง list teleport player เพื่อเป็น list ในการนำ player นั้นนะไปใช้ในการ teleport ไปยังแมปที่ต้องการเมื่อคำแก้วไม่มีชื่ออยู่ในเกม player แล้วเนี่ยก็จะถูกลบออกจากใน list player ไปนั่นเองโอเคหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในส่วนของการเช็ค player แล้วก็ทำการเพิ่มไปใน list teleport player นะครับผมเหนื่อยแล้วเนี่ยโอเคต่อมานะครับผมต่อมาที่เจ้าตัวฟังก์ชันเนี่ยได้ทำการเช็คชื่อของผู้เล่นโดยการลูปตั้งแต่ท้ายตารางไปยันหน้าสุดของตารางแล้วก็ทำการลบชื่อผู้เล่นที่ไม่อยู่ในเกม .player ออกหรือถ้าเกิดเจอก็เพิ่มเข้าไปยังตารางลิสต์ใหม่ที่จะทำการเทเลพอร์ตนั่นเองซึ่งเจ้าตัว list ตัวแปรตัวนี้เนี่ยที่เก็บชื่อผู้เล่นที่เข้ามาเงื่อนไขนี้จะถูกนำมาเทเลพอร์ตในเงื่อนไขข้างล่างนี้นั่นเองโดยก็เขียนกำหนดว่าstep teleport อะไรไม่รู้เขียนดูมั้ง ก็เป็นสเต็ปสุดท้ายในการเทเลพอร์ตในเงื่อนไขนี้แล้วนะครับผมก็ให้ทำการเช็คไปว่า if ก็เป็นเจ้าตัว teleport players ต้องใส่เป็นsharp นะมากกว่า0เด่นก็เหมือนกันผมเป็นการเช็คเหมือนข้างบนเลยเช็คว่า if player ตัวเนี้ยมีค่ามากกว่า0เด่นแล้วก็ถ้าเกิดในตารางลิสต์ของ teleport player เนี่ยมีผู้เล่นที่ถูกเพิ่มเข้าไปมากกว่า0ก็คือมีอย่างน้อย1คนเด่นก็จะทำการเทเลพอร์ตนั่นเองก็เราเอามาใส่ในนี้โดยสิ่งเราจะใส่ก็จะเป็นตัวแปรนะผมซึ่งประกาศไปว่าreserve server ให้ตัวคนสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่าตัวแปรreserve แล้วก็ server ผมเท่ากับเรียก service ของ teleport service ผมตามด้วย method ที่มีชื่อว่าreserve server แล้วก็ตามด้วย plex id ที่เราใส่ไว้ข้างบนผมplex id เราประกาศว่าอะไรลืมยังไม่ได้ใส่ plex id เลยท่านผู้ชมก็ว่าลืมอะไรไม่ว่าแหละไม่รู้เลย ก็ plex id นะผมสร้าง local plex สำคัญมากเลยทุกคน plex id เนี่ยก็คือเป็น id ของสถานที่หรือแมปที่ต้องการจะว้าไปซึ่งในคลิปนี้ผมจะให้มันเทเลพอร์ตไปยังเจ้าเซิร์ฟเวอร์1ที่เราทำการสร้างไว้ในนี้นะผมก็คือเข้ามาเทเลพอร์ตมายังห้องนี้นั่นเองก็จะ welcome to server 1ประมาณนี้แล้วก็ทำการคลิกขวาที่เซิร์ฟเวอร์1ที่เราเพิ่มมาเป็น subplex นะผมท
แล้วก็ copy id to clipboard แล้วก็เอามาใส่ในนี้ต่อไปนี้จะเก็บค่าid ของ plex server 1ไปที่เรียบร้อย ก็เอาตัวแปรที่เก็บ id มาใส่เป็น plex id ตัวนี้ ก็เจ้าตัวแปรตัวนี้ก็จะชื่อว่า reserve server โดยเรียกใช้ service ของ teleport service แล้วก็ method reserve server เป็นการจองเซิร์ฟเวอร์เจ้าตัวนี้ออกมาเป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนเราจองห้องก่อนเข้าไปพักอะไรประมาณนี้ครับมันก็อารมณ์ประมาณนั้นก็คือจองห้องก่อนที่เราจะทำการเทเลพอร์ตผู้เล่นใหม่ไปยังห้องใหม่ที่ทำการจองออกมาเป็นห้องแบบprivate นั่นเองซึ่งผู้เล่นที่จะเข้าถึงห้องนั้นได้ก็จะมีผู้เล่นที่จะถูกเทเลพอร์ตที่อยู่ในลิสต์เจ้า teleport player นั่นเองต่อมาเมื่อเราได้ตัวแปรที่ทำการจองห้องตามเลข id map แล้วเนี่ยเราก็มาทำในส่วนของการเทเลพอร์ตเลยก็เป็นteleport service นะผมตามด้วย method ที่มีชื่อว่า teleport to private server นะผมตามด้วยใน argument ตัวนี้เราจะใส่เป็นตามนี้นะผม plex id นะผมก็คือเจ้าตัวแปรที่เก็บ plex id ก็คือ map ที่เราต้องการจะ teleport จากนั้นตามด้วยเจ้า reserve server ที่เราได้ทำการที่จะทำการจองแล้วนะผมก็เป็นเจ้า reserve server ตัวแปรตรงนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นการจองห้องจากแมปตรงนี้นั่นเองต่อไปอย่างสุดท้ายก็เป็นกลุ่ม player ที่ต้องการจะ teleport ไปในหน้าที่นี้ก็เป็น player เป็น teleport นี่ teleport player นั่นเองก็จะมีอยู่ทั้งหมด3 argument 3 parameter นี้ก็จะเป็นการ teleport ผู้เล่นตามข้อมูลที่ใส่ไปนะผมก็คือแมปที่ต้องการจะเทเลพอร์ตแล้วก็ห้องที่ทำการจองไว้แล้วก็กลุ่มเพลเยอร์ที่อยู่ในลิสต์ที่ต้องการจะทำให้เทเลพอร์ตไปยังสถานที่นี้จากนั้นเนี่ยในระหว่างที่มันกำลังทำการเทเลพอร์ตเราจะให้มันทำการรอโดย repeat ทำซ้ำ tag wait ให้คูลดาวน์ไปสักเฟรมหนึ่งก็ until ทำซ้ำจนกว่าค่าของผู้เล่นใน players เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือให้ทำซ้ำจนกว่ารอจนกว่าข้อมูลในลิสต์ของ player ความยาวหรือรายการต่างๆที่อยู่ในนี้จะเป็น0รายการนั่นเองก็คือไม่มีผู้เล่นอยู่ในห้องไม่มีผู้เล่นอยู่ในลิสต์นี้แล้วนั่นเองก็คือถูกลบไม่ก็ถูกเพิ่มไปยัง teleport player หมดแล้วนั่นเองแล้วก็ทำการเทเลพอร์ตไปหมดแล้วจากนั้นเมื่อเสร็จปุ๊บก็ได้ทำการ recovery ก็คืนค่าเจ้าพวกสถานะที่เราเปลี่ยนมาข้างบนนี้ด้วยนะผมก็ปรับเป็นเหมือนเดิมโดยปุ๊บจาก teleporting ก็กลายเป็นready เหมือนเดิมนะฮะก็คือพร้อมสำหรับการ teleport ล็อตครั้งใหม่นั่นเองจากนั้นตรงสีก็เป็น CKL นะปุ๊บ010จาก for ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น show ก็คือเปลี่ยน visible เป็น true นั่นเองปึ๊บจากนั้นก็ลืมไปอย่างหนึ่งทุกคนก็ผมลืมเอาเงื่อนไขตรงนี้มาใส่ในระหว่างที่มันเทเลพอร์ตเนี่ยอย่าลืมครับเรามีเจ้าตัวแปร status ไม่ได้ประกาศหรอผมไม่ได้สร้าง value หรอนี่ไงไม่ได้สร้างถ้าทุกคนไปเพิ่มเจ้าblue value เข้ามานะผมก็เป็น blue value ตั้งชื่อเป็นstatus value status teleport ก็คือเป็นสถานะในการเทเลพอร์ตนั่นเอง for เป็นยังไม่ได้เทเลพอร์ต to คือเทเลพอร์ตอยู่นั่นเองก็คือบ่งบอกถึงสถานะของห้องตอนนี้ว่ากำลังถูกเทเลพอร์ตหรือยังไม่ถูกเทเลพอร์ตนั่นเองก็เป็น status teleport local status teleport กับ script เป็นเจ้าตัวของ status ก็ if not status then one status teleport not found ก็ return ค่า n ไปจากนั้นก็อันนี้ error อะไรไปกดอะไรไม่รู้ว่า error หลังจากที่มันเข้าเงื่อนไขตรงนี้มาเนี่ยเมื่อมีผู้เล่นที่อยู่ใน list teleport players เนี่ยมากกว่า0ก็คือ1คนขึ้นไปก็จะทำการ teleport แล้วก็คือเราก็ต้องมาปรับเงื่อนไขตรงนี้ก็คือเจ้า status ไม่ใช่
เจ้า status teleport value ด้วยนะผมเพราะมันเป็น bool value มันมี value เพราะตัวแปรเราไม่ได้ประกาศ value เราจะมาประกาศ value ตอนที่เราเอามาใช้นั่นเองถ้าเกิดไปประกาศว่าstatus value ไปเลยเนี่ยมันก็จะเกิด error ได้นะครับมันผมเคยลองแล้วนะก็เท่ากับ true ก็คือบ่งบอกให้สถานะของเจ้าห้องเทเลพอร์ตตัวเนี้ยมันเป็น true เพราะว่ามันกำลังถูกเทเลพอร์ตอยู่ในเงื่อนไขตรงนี้นั่นเองตรงนี้จากนั้นเมื่อเทเลพอร์ตเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็ให้ tag .wet สักหนึ่งแล้วก็ปรับเป็น false ก็คือไม่ถูกอยู่ในสถานะเทเลพอร์ตแล้วนั่นเองต่อมาเนี่ยก็ให้ทุกคนไปเพิ่มฟังก์ชันในการเพิ่มผู้เล่นเข้าไปยังห้องเทเลพอร์ตนั่นเองก็คือเราจะประกาศถึงเจ้า Path Touch Teleport นั่นเองแล้วน่าจะยังไม่ได้ประกาศนะฮะก็คือประกาศถึงเจ้าตัวPath ตรงนี้นั่นเองเพราะว่าเราจะให้เมื่อผู้เล่นจะเข้าไปยังห้องเนี่ยต้องเดินมาแตะกับเจ้า Wall Path ตัวนี้ซึ่งก็จะประกาศตรงนี้ว่าเป็นPath Touch Path Touch เท่ากับ script.parent ก็คือเป็น parent ของ script นั่นเองก็เอาไปประกาศข้างล่างนะผมว่าเงื่อนไข touch นั่นเองหรือเราทำแล้ววะคุณนะอ๋อยังใช่ปะPath Touch แล้วก็ connect function นะผมโดยเหมือนเดิมเช็คว่ามีผู้เล่นมาสัมผัสหรือเปล่าโดยใช้ hit นะผมก็เช็คเป็น if hit and hit parent แล้วก็ file first child humanoid then ก็เป็นการหา humanoid นะผมจากเจ้าตัว argument hit หรือ parameter hit ที่ใช้สำหรับการสัมผัสกับเจ้า Path Touch ก็จะส่งเจ้าargument hit นี่ออกมาหรือเราจะเช็คก่อนว่ามันมีเจ้า argument hit sorry ครับโดยเราจะเช็คก่อนว่ามันมีเจ้า argument hit เนี่ยส่งออกมาหรือเปล่าก่อนจะไปเช็คว่าหาผู้เล่นที่มาสัมผัสกับ Path Touch โดยหาจากตรงนี้นั่นเองต่อไปก็เป็นการประกาศถึง player นะผมโดย local player เท่ากับ game player แล้วก็ทำการ get player from selector ก็คือผู้เล่นที่มาสัมผัสโดยใช้ argument hit parent นั่นเองต่อไปก็หา selector ของผู้เล่นนะผมก็คือ selector เท่ากับ player selector นั่นเองจากนั้นให้เราสร้างตัวแปรเหมือนเจ้าตัว debuff แต่ไม่ใช่เหมือน debuff เป๊ะนะผมแต่ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้เอาไว้เช็คเงื่อนไขในการเข้าสู่เจ้าตัวlist ของการเทเลพอร์ตนั่นเองโดยตั้งชื่อตัวแปรว่าinside เอาเป็น inside list แล้วกันเนาะเท่ากับ for ไว้นะผมก็เราจะใช้ตัวแปรนี่แหละที่ในการเช็คว่าผู้เล่นคนไหนอยู่ในลิสต์อยู่แล้วหรือยังไม่ได้อยู่นั่นเองโดยก็จะมาเช็คข้างล่างต่อก็เราก็จะเพิ่มฟังก์ชันที่เป็น for i เหมือนกันในการเช็คนั่นเองก็คือเช็ค player in list ใช้ for i เท่ากับ1นะผมทำการลูปภายใน list ของplayer s นะถูกไหมโอเคถูกละแล้วก็ดูแล้วก็เป็นif player แล้วก็อิงจากค่าดัชนี i เท่ากับ selector name ก็คือเท่ากับตรงเดี๋ยวค่อยอธิบายกัน เช็คให้หมดก่อน then ก็ทำการแจ้งว่า inside ไม่ใช่ inside list เท่ากับ true แล้วก็ทำการ break ก็คือในเงื่อนไข for i เนี่ยจะเป็นการลูปเหมือนเดิมเลยก็คือลูป i เท่ากับ1ลูปไปจนกว่าจะหมดถึงความยาวในลิสต์นี้นั่นเองก็คือ i ก็จะเพิ่มไปทีละ1ในแต่ละรอบเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สเต็ปให้มันเพราะมันก็จะเพิ่มตามค่า default ของลูปก็คือเพิ่มทีละ1นั่นเองก็มันก็จะเพิ่มจนกว่าค่าของ i เนี่ยจะมากกว่าค่าในลิสต์นี้ก็คือค่าที่ i มันลูปมันหมดลูปหมดในภายในลิสต์นี้แล้วนั่นเองตัวอย่างเช่นใน list player เนี่ยมีค่าความยาวอยู่5 list 5 รายการก็จะเป็น5
เมื่อ i ก็จะลูปตั้งแต่ค่าที่ 1 เป็นค่าเริ่มต้นคือ start value ก็ลูปจากรายชื่อที่ 1 2 3 4 5 i ก็เพิ่มเป็น1 2 3 4 5ก็เอามาเช็คตามนี้นะรอบที่ 1 i ก็เอามาเช็คก็คือได้รอบ 1 เช็ครายชื่อที่ 1 ว่ารายชื่อที่ 1 ใน list ของ player เนี่ยมันตรงกับ player ที่แตกกับ path ไหมถ้าตรงก็บอกให้ว่าเป็นinside list ก็คือผู้เล่นคนเนี้ยมันอยู่ใน list อยู่แล้วแล้วก็เบรกหลุดออกไปก็คือจะทำงานตลอดเมื่อผู้เล่นนั้นทำการแตกกับพาร์ทเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นนั้นทำการเพิ่มชื่อซ้ำเข้าไปในลิสต์นั่นเองก็จะลูปไปจนกว่าก็คือป้องกันนั่นเองแต่ถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนเนี่ยไม่มีชื่ออยู่ในลิสต์จริงๆเนี่ยเมื่อมันเอามาเช็คทั้งหมดทั้ง5ชื่อในลิสต์นี่แหละแบบ player 1 ถึง player 5เนี่ยไม่เจอชื่อที่ตรงกับ player คนนี้เลยมันก็จะหลุดลงมาข้างล่างเงื่อนไขตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่สามารถเข้าไปสู่เจ้า list player ได้นั่นเองก็คือเป็นการป้องกันกรณีที่ player ที่อยู่ใน list อยู่แล้วถูกเพิ่มชื่อซ้ำเข้าไปใน list นั่นเองก็ประมาณนี้โอเคมาเงื่อนไขก็คือadd player to list ก็เงื่อนไขนี้ก็จะเป็น if not ต้องเป็น if not inside list ด้วยนะผมก็คือจะเป็น inside list กรณีที่มีชื่ออยู่แล้วก็จะเป็น inside list to แบบนี้ if not ก็เป็น inside list แล้วก็ and นะผมจะเพิ่มได้ก็ต้องเช็คด้วยว่าข้อมูลหรือ list ความยาวในlist player ที่เก็บชื่อ player เนี่ยมันน้อยกว่า limit player นะผม dot value ด้วยอย่าลืม then ก็คือเป็นการเช็คว่าผู้เล่นที่มาสัมผัสเนี่ยไม่ได้อยู่ใน list ก็คือเจ้า inside list เนี่ยเป็น false ไม่ได้เป็น true เพราะจะเป็น true ได้ก็ต่อเมื่อชื่อของคุณนั้นอยู่ใน list ก็คือเมื่อคุณไม่มีชื่ออยู่ในนี้คุณก็ไม่สามารถ inside list เป็น true เพราะคุณไม่ได้อยู่ใน list นั่นเองก็จะมาเข้าเป็น if not inside list แต่มันไม่ได้เช็คแค่นี้มันจะเช็คด้วยว่าค่าของ players หรือ list ของ player น่ะมีจำนวนความยาวหรือชื่อที่อยู่ในนั้นน้อยกว่า limit player ที่กำหนดสมมติว่าใน list player เนี่ยมีชื่ออยู่2ชื่ออยู่แต่ละ limit player เนี่ยมันให้ประมาณ3 สล็อตก็คือก็ยังมีอีก1คนที่สามารถเข้าไปใน list ตรงนี้ได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดมันเจ้า list player เนี่ยมันมีครบ3คนแล้วมันก็ไม่น้อยกว่า list player ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่น้อยกว่าเจ้าตัว limit player value แล้วเพราะว่ามันเท่ากับเจ้าตัว limit player โอ้ย ก็คือค่าในlist player เนี่ยมันเท่ากันกับเจ้า limit player แล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเข้าเงื่อนไขนี้ได้ถึงผู้เล่นคนนั้นจะไม่ได้อยู่ใน list ก็เถอะแต่สล็อตเทเลพอร์ตนั้นมันเต็มไปแล้วก็จะไม่ได้เข้านั่นเองมาก็ในกรณีถ้าเกิดผ่านเข้ามาได้มีพื้นที่ว่างก็ให้ทำการadd ก็เป็นเหมือนเดิมครับ table dot insert เพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางของ players ดูต่อไปดีๆด้วยแล้วก็เพิ่มอะไรก็เพิ่ม player เข้าไปก็คือ player คนนี้ไม่ได้เพิ่ม player นะผมอย่าลืมว่า list เราเก็บชื่อเราต้องเพิ่มชื่อของ player โดย character name นั่นเองก็คือเพิ่มชื่อของผู้เล่นที่มาสัมผัสที่เรารับค่ามาตรงนี้เข้าไปในเจ้า list player ที่เก็บชื่อของผู้เล่นมาเพิ่มเสร็จปุ๊บก็ทำการอัปเดตด้วยอย่าลืมก็คือเมื่อมีผู้เล่นเข้าไปหรือออกจากสล็อตล็อบบี้นี้ตลอดเวลาเราต้องมีการเช็คโดยเช็คนั้นก็คือเป็นการเรียกเจ้าตัวอัปเดตเพลเยอร์นั่นเองก็เอามาใส่ตรงนี้ว่าอัปเดตเพลเยอร์จากนั้นผมก็จะเพิ่มอีกสักเงื่อนไขแล้วกันเนาะเป็นเงื่อนไขเช็คผมใส่อะไรเนี่ยเช็คสล็อตฟูลก็เป็นการเช็คว่าสล็อตนั้นมันเต็มหรือเปล่าก็เป็น if เป็น player ถ้าเกิดว่า player slot เนี่ยมันเท่ากับเป็นเจ้าตัวของ limit player dot value then มันต้องเช็คเพิ่มอีกว่า if not inside list and
player เท่ากับ limit เล่นก็เป็นเจ้า value player นะผม dot text color 3เท่ากับcolor 3 dot new แล้วก็เป็นสีแดง100ก็คือตรงเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นการเช็คว่าถ้าเกิดผู้เล่นที่มาสัมผัสนั่นอะหรือเช็คว่าตลอดก็คือว่าผู้เล่นที่มาสัมผัสไม่ได้อยู่ในลิสต์แล้วก็จำนวนของ player ที่ list player เก็บได้นั้นอะมันเท่ากับจำนวนลิมิตของ player ที่จำกัดของห้องแต่ละห้องก็คือผู้เล่นในห้องเนี่ยมันเต็มแล้วก็คือชื่อครบกับจำนวนลิมิตที่มีให้ก็จะทำให้เจ้าตัว value label ตัวนี้กลายเป็นสีแดงแล้วระหว่างที่มันเป็นสีแดงน่ะมันก็เป็นเลข3ด้วยก็หมายความว่าห้องนี้เต็มแล้วก็คือเต็มตามจำนวนของลิมิต player 3 คนคือผู้เล่นเข้าไปครบ3คนปุ๊บจากตัวหนังสือเลขสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือเต็มนั่นเองก็มันจะกลับไปเป็นสีเขียวได้อีกเมื่อไหร่นะหรอก็เราต้องไปเพิ่มในอัปเดตตรงนี้เช็คอีกครั้งโดยเช็คในนี้ไปเลยนะผมว่าเช็ค color text value เป็นif player น้อยกว่านะผมน้อยกว่าเจ้า limit player dot value เล่นมี else ด้วยแล้วก็มาเช็คในนี้อีกทีด้วยนะผมว่าถ้าเกิดในlist รายการของ player เนี่ยมีจำนวนผู้เล่นและชื่อผู้เล่นอยู่ในนี้น้อยกว่าจำนวน value ของ limit player ก็คือ3ก็คือมี2 player ก็คือยังเหลืออีก1 slot ก็จะให้เจ้าตัวvalue player label dot text color 3เท่ากับ color 3 dot new ก็เป็นสีเขียวนะผมก็010แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ตรงกันข้ามก็คือมีค่าเท่ากับ limit player หรือมากกว่าก็ต้องเท่ากับแหละมากกว่าไม่ได้ก็กลายเป็นสีแดงนั่นเองประมาณนี้ก็เป็นการเช็คอีกกรณีที่ต้องการให้มันกลับไปเป็นสีเขียวเมื่อมีผู้เล่นออกไปแล้วมีสล็อตว่างนั่นเองก็ประมาณนี้นะทุกคนเราอย่าลืมนะผมว่าการที่ player จะ touch ตรงนี้แล้วก็เข้ามาทำงานในเงื่อนไขนี้ได้ต้องให้สถานะของเจ้าตัวlobby teleport ตัวเนี้ยมันเป็น false ด้วยก็คือยังไม่ได้ถูกการดำเนินการteleport ไปนั่นเองก็คือสมมติว่าถ้าห้องมันกำลังถูกteleport อยู่แล้วผู้เล่นเดินเข้ามาแตะแล้วก็เข้าไปด้วยได้เงี้ยมันก็จะแปลกใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเมื่อห้องมันหมดเวลาแล้วมันถูกteleportอยู่แบบมีผู้เล่นอยู่ในนั้นแบบ 2-3 คนกำลังถูกteleportเนี่ยเราก็จะทำการปิดไม่ให้ผู้เล่นอื่นมาทัชได้โดยเพิ่มเงื่อนไขของเจ้าตัวstatus teleport นั่นเองเข้ามาในนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปตรงนี้ผมเป็นif not status teleport then ก็ตัด n ตรงนี้มาไว้ข้างล่างปุ๊บจะเป็นใส่แค่เช็คเฉยๆว่า if not ผมมันจะเปลี่ยนเป็น true false ก็แค่ในเงื่อนไขตรงนี้เท่านั้นเงื่อนไขตรงนี้เราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับ status ตรงนี้แค่เอามาเช็คด้วยเฉยๆว่ามันจะสามารถเข้ามา touch เจ้าตัวพาร์ทนี้ได้ก็ต่อเมื่อ status ของการ teleport เนี่ยเป็น false คือยังไม่ถูก teleport นั่นเองต่อมาเงื่อนไขสุดท้ายจะเป็นมันเรียกว่าอะไร player remove ก็คือเป็นplayer อะไรเนี่ย player ก็คือสื่อถึง player คนนี้ที่มาแตะกับ part touch นั่นเองก็ dot character removing ก็ connect ฟังก์ชันเป็นremove player ก็คือเมื่อผู้เล่นที่มาแตะกับพาร์ทเนี่ยไม่ว่าเขาจะมาอยู่ในนี้อยู่แล้วหรือว่าถูกเพิ่มเข้าไปแล้วพอผู้เล่นคนเนี้ยหลุดออกจากเกมหรือว่าทำการออกไปปุ๊บเจ้า connect ตรงเนี้ยก็จะทำการเรียกฟังก์ชัน remove player ทันทีก็คือจะเรียกฟังก์ชันนี้ส่วนเจ้าตัว argument character เนี่ยก็จะเอาของ player คนเนี้ยไปใส่ก็จะสื่อถึง player คนนี้นั่นเองremove player น่าจะถูกนะก็คือมันก็จะมาเช็คว่าplayer คนนั้น
มีรายชื่ออยู่ในลิสต์ของ player ไหมโดยก็ลูปเหมือนเดิมลูปตั้งแต่1ไปจนถึงหมดความยาวของเจ้าลิสต์ตรงนี้ถ้ามีก็ลบชื่อของ player คนนั้นที่ทำการออกหลุดออกไปจากลิสต์ player ซะเพื่อให้ผู้เล่นคนใหม่นั้นได้เข้ามาแทนก็ถ้าเกิดเจอก็ remove ออกไป remove เสร็จก็หยุดเลยก็คือเจอไปแล้วเนี่ยก็จะเช็คต่อทำไมใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานอะไรเลยเพราะว่าผู้เล่นคนนั้นไม่ได้อยู่ในลิสต์ก็จะไม่ต้องทำงานอะไรก็คือเอามาเช็คกรณีที่ผู้เล่นอยู่ในลิสต์แล้วก็ออกหลุดนั่นเองก็จะมา connect กับเจ้าตัวนี้นั่นเองก็เสร็จแล้วนะสำหรับส่วนของการ pass touch ตรงนี้เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มในส่วนของรีโมทนะผมแต่เดี๋ยวเราเขียนให้เสร็จก่อนเนาะต่อไปฟังก์ชันสุดท้ายก็คือเจ้าตัวของ time ก็คือเป็นเวลาที่จะเล่นนับถอยหลังตั้งแต่จับเวลาแล้วแต่เราจะกำหนดผมจะเป็นสัก20วินาทีเนาะก็จะนับจาก20ไปถึง1แล้วก็0แล้วก็ทำการเช็คว่าจะเทเลพอร์ตไหมก็เดี๋ยวเขียนไปเลยทุกคนจะงงเป็น y ผมเป็นลูป y ก็คือ y อะไรวะใช่เหรอวะแป๊บนึงทุกคน y ดูy อะไรอ่ะผมลืมหมดทุกคนfor เฮ้ยลืมได้ไงเนี่ยอ๋อ y wait ดูอันนี้ก็คิดอยู่จู่ๆสมองแบงค์เฉยลืมหมดเลยก็ประกาศ local เป็นตัวแปร timer ไม่ต้องดิประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า timer ขึ้นมาเพื่อใช้ในการเก็บเวลานะผมก็คือแล้วแต่ทุกคนจะเอากี่วินาทีนะผมจะเอาเป็นสัก20แล้วกันแล้วแต่คนจะเอา20 30 40ก็แล้วแต่ทุกคนเลยเนาะต่อไปก็ให้สร้างfor loop เหมือนเดิม i เท่ากับ1ก็เอามา loop ในตัวของ timer ตัวนี้ที่เราสร้างตัวแปรที่เก็บจะตัวเลข20ไว้แล้วก็ดูนะครับก็คือส่วนมากในเงื่อนไขนี้จะใช้ for i เป็นสัดส่วนมากในการเช็คอะไรต่างๆก็ในลูปของ for i เนี่ยที่ทำการลูปใน timer เนี่ยก็จะให้ทำการอัปเดตของเจ้าตัว value time นะผม value time text เท่ากับ to string เหมือนเดิมแปลงค่าให้เป็นข้อความผมเป็นเจ้าตัวของ timer ลบกับค่า i นะผมใช่แล้ว value text to string for i เท่ากับ1 timer ดูก็คือลูปนี้เนี่ยก็จะทำการทำให้ค่า time เนี่ยมันถูกลบกับค่า i ไปเรื่อยๆก็คือลบไปทีละ1 1 1 1 1 1ก็อย่างเช่น time มันมี20พอมันโดนลบ1ปุ๊บเป็น19พอรอบต่อไปก็ลบ1ไปอีกลบ1อีกจนกว่ามันจะหมด20ก็จะออกจากลูปตัวนี้นั่นเองก็ภายใต้ฟังก์ชันภายใต้เจ้า for ตรงนี้ที่นับถอยหลังเวลาจาก20ไปจนหมดเนี่ยเราก็จะใส่เจ้าตัวฟังก์ชัน teleport เอาไว้ข้างล่างนี้เมื่อเวลาหมดมันก็จะมาเรียกเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะคำนวณอีกครั้งว่ามี player อยู่ใน list player เนี่ยมากกว่า0คนหรือคือมีอย่างน้อย1คนหรือเปล่าก่อนที่จะดำเนินเงื่อนไขในนี้นั่นเองถ้าเกิดไม่เข้าเงื่อนไขใน teleport เลยก็เริ่มใหม่ก็ลูป while wait ใหม่เหมือนเดิมทำซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมต่อมาก็ให้ทุกคนทำการใส่ tag wait ด้วยผมเพราะว่าในลูปในการลบเวลา20จาก20ไปถึง0เนี่ยเราจะให้มันลบไปรอสัก1วินาทีก็คือลดไปทีละวินาทีเองก็คือโดยรวมแล้วห้องเทเลพอร์ตนี้จะอยู่ได้ประมาณ20วินาทีแล้วก็ทำการรีเซ็ตหรือว่าเทเลพอร์ตนั่นเองก็น่าจะถูกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับว่าเวลามันเดินไหมโอเคตอนนี้เวลาก็เดินแล้วนะผมก็จะเดินจาก20ลงไปจนถึง0พอหมด0แล้วมันก็จะเริ่ม20ใหม่นั่นเองปึ๊บ3 2 1โอเคน่าจะใช่แล้วนะทุกคน
อืมฮึก็ทุกคนก็สามารถเพิ่มพวกเสียงก็ได้นะผมเป็นเสียงตอนนาฬิกาเดินเนี่ยต๊อกแตกต๊อกแตกอะไรเงี้ยเสียงติ๊กแล้วกันเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูอืมนะผมจะเพิ่มเสียงไปอย่างนี้ปุ๊บเป็นติ๊กซาวก็ปรับระยะเป็นสัก30 25ก็ในคลิปผมจะทำเป็นแค่ Third Player Mode นะผมเพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยฟังผมทั้งคลิปจบเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าทำไมผมถึงทำแค่ Third Player Mode ตามนั้นคือตามนั้นคือจบแล้วครับ แล้วก็เป็นไรเนี่ยโอเคเมื่อเรามีเสียงติ๊กแล้วเนี่ยเราก็จะมาใช้เสียงติ๊กในเจ้าตัวการนับถอยหลังมันจะมีเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นเองติ๊กตอกติ๊กตอกงั้นหรือแล้วก็sound ติ๊กเท่ากับ script.parent tick sound ดิฮะก็เอาเสียงเจ้าตัว tick sound เนี่ยมาเล่นตรงเวลาที่มันนับถอยหลังตลอดเวลาประมาณนี้ if not ปึ๊บ10 1ปึ๊บ not false ก็ return n ขออนุญาตเช็คหน่อยละกันปึ๊บเรียบร้อยโอเคผมว่าผมจะเพิ่มอะไรสักอย่างผมก่อนที่เวลาหลังจากที่เวลาหมดเนี่ยผมจะเพิ่มคำว่าtime up time up หรือเวลานั้นเวลาหมดนั่นเองก็เป็นเปลี่ยนตรงนี้ปึ๊บ dot text เท่ากับปึ๊บเป็น time up น่าจะแปลว่าเวลาหมดใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดถูกปะเนี่ยทุกคน time up เวลาหมดแล้วแล้วก็ color text color 3นะผมเป็นสีแดงเท่ากับ color 3 dot new ก็เป็นสีของสีแดงนั่นเองจากนั้นก็รอสัก tag dot wait 1 วินาทีแล้วก็เปลี่ยนคำนี้กลับนะผมก็เปลี่ยนให้มันกลับไปเป็นเลข0ไม่ต้องเปลี่ยนกลับมันจะไปเปลี่ยนตามนี้อยู่ละเราเปลี่ยนกลับแค่สีให้มันก็พอเป็นสีขาวนะฮะโอเคหมดเวลาแล้วโอเคมันก็เมื่อหมดเวลาปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไอ้ตรง time up เนี่ยเป็นอย่างนี้ถ้าไม่เชื่อก็เช็คได้นะทุกคนกด play ไปดูเวลากันมันก็จะมีเวลาเล่นละตรงนี้เรารอดูตอนเวลาที่มันหมดแล้วนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะให้มันนานหรือน้อยทุกก็สามารถปรับได้ตรงตัวแปร time เมื่อtime สับแล้วก็เริ่มใหม่ประมาณนี้โอเคจากนั้นเนี่ยผมลืมบางอย่างไปนะทุกคนในพาร์ททัชเนี่ยเมื่อผู้เล่นเข้ามาทัชตรงเนี้ยก็ต้องถูกวาร์ปไปยังกล่องที่จะถูกเทเลพอร์ตมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ละคนว่าจะออกแบบห้องที่ใช้ในการเทเลพอร์ตแบบไหนนะผมซึ่งเราก็จะมาออกแบบกันเลยคลิปนี้ยาวหน่อยนะแต่ก็เลือกเอาระหว่างความรู้ความเข้าใจกับความง่ายๆความก๊อปถ้าเกิดทุกคนยังก๊อปโมเดลฟรีอยู่จนถึงทุกวันนี้ทุกคนก็อาจจะไม่พัฒนาไปไหนเลยก็ได้ซึ่งผมก็เคยเป็นคนที่อยู่จุดนั้นมาเมื่อก่อนผมก็เคยทำเกมเลยคิดแบบใช้โมเดลก๊อปฟรีก็ได้แต่สุดท้ายแบบมันไม่ใช่ไม่เข้าใจบ้าอะไรเลยไปก๊อปโมเดลอะไรเข้ามาไม่รู้บางโมเดลก็มีพวกสคริปต์ไวรัสที่มันทำให้แมปเราพังได้นะผมคือเขาใส่อะไรรันแบบบล็อกอะไรเมื่อเรารันเกมแบบพังหมดเลยซึ่งก็แนะนำว่าทุกคนควรจะพัฒนาตัวเองให้มากๆนะผมปุ๊บโอเคก็มาออกแบบเจ้าตัวโมเดลของห้องเทเลพอร์ตของเรากันเลยนะฮะชึบซึ่งผมต้องบอกเลยว่าการที่ผมมาทำ YouTube อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็คือการนำตัวผมเองนั้นไปอยู่จุดที่ผมต้องพัฒนามากขึ้นเพราะว่าก็ต้องหาสิ่งที่มีความรู้มาสอนให้กับทุกคน
แล้วทุกคนก็จะบางคนก็จะรีเควสบางเควสมาให้ผมลองทำซึ่งก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมดีที่ผมไม่เคยทำก็คือเหมือนเจ้าเทเลพอร์ตนี่แหละผมไม่เคยทำเลยทำไม่เป็นด้วยแล้วก็สุดท้ายผมมาฝึกทำจนผมทำเป็นผมก็สามารถเอาไปใช้ในแมปผมได้อีกแล้วมันก็ทำให้สกิลของผมนั้นพัฒนามากขึ้นแมปของผมก็เดินทางไปในทิศทางที่ใกล้จะเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่แบบคอยอยู่กับผมคอยรีเควสขอนู่นขอนี่ซึ่งมันก็ทำให้ผมนั้นพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็จะทำให้ทุกคนพัฒนาไปกับผมเหมือนกันเราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับโอเคทำไมมันมืดตื้อๆอ๋อผมปรับตัวนี้เป็น1นะผมโอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล่องที่เมื่อผู้เล่นทำการสัมผัสกับเจ้าวอลทัชตรงนี้แล้วก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในนี้นั่นเองผมจะทำการแองชอมันนะผมเพื่อที่เวลาเราเริ่มเกมมาเนี่ยเจ้าพาตัวนี้มันจะไม่ล้มนะแล้วก็มาอีก1อันนะผมเอาไว้กั้นตรงนี้ชึบปรับแล้วก็ปรับตัวนี้เป็น transparency เป็น1ปรับเป็นพลาสติกตัวนี้แหละโอเคมันจะกั้นการสัมผัสกับตรงนี้ถึงแม้ว่าผู้เล่นมาสัมผัสมันก็จะไม่หลุดออกไปก็เถอะแต่เราก็เอากั้นไว้กรณีที่มันจะเกิดบั๊กเออร์เลอร์อื่นๆซึ่งเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่ามันคือบั๊กอะไร ก็ให้ทุกคนผมจะหาอิเมจมาตกแต่งมาแล้วกันเมทัลเป็นแบ็คกราวด์เป็นอันนี้ก็ได้ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนนะว่าเป็นพวก object box แล้วกัน name object box ถ้าจะเปลี่ยนชื่อ object ทั้งหมดในทีเดียวก็แค่คุมมันนะผมวิธีคุมก็กด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกมันก็จะรวมหลายๆอันหรือไม่ก็คลิกจากอันข้างบนนะกรณีที่object มาเรียงกัน4 5แบบนี้ก็แค่คลิกอันแรกแล้วก็ชิปค้างแล้วก็ไปยังอันสุดท้ายก็คือตัวนี้ปุ๊บก็จะคุมหมดเลยนั่นเองบอกเฉยๆเพื่อไม่รู้ก็มาทำให้เจ้าดีคอมันครอบคลุมทุกด้านของพาร์ทก่อนฟอนต์ช่อมท็อปเมื่อมันครอบคลุมทุกส่วนของพาร์ทแล้วเราก็แค่ Copy ไปให้พาร์ทที่ยังไม่มีนั่นเองปึ๊บส่วนเจ้าตัวที่อยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยที่เป็นพาร์ทที่กั้นที่ผมบอกเอาไว้กั้นตรงเนี้ยผมจะตั้งชื่อเป็นว่า wall block แบบนี้จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการรวมมันเป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปทั้งหมดตรงนี้นั่นเองทำการกรุ๊ปแล้วก็ตั้งชื่อเป็นwall box กำแพงของกล่องแล้วก็เอาไปใส่ในเจ้าตัวพาร์ทเทเลพอร์ตตรงนี้มันเป็นอ็อบเจกต์เดียวกันซะโอเคจากนั้นเนี่ยแปลกๆจังโอเคครับผมก็ได้เพิ่มโครงสร้างของเจ้าตัวห้องล็อบบี้ของผมมาประมาณนี้ละผมจะเตรียมการตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับผมโดยที่ผมแต่การตกแต่งนี้เดี๋ยวผมจะมาตกแต่งตอนที่เราทำเสร็จแล้วนั่นเองที่ไม่ทุกคนนั้นงงว่าไอ้มอนี่มันทำอะไรไม่เข้าใจแป๊บนึงทุกคนขอเวลาแป๊บนึงจะเสร็จแล้วเดี๋ยวแค่ตัวนี้ปึ๊บชิปแล้วก็ทำการกรอบตัวนี้ปึ๊บรวมกันชึบเป็นยูเนียนชื่อว่าก็ใช่แบบนี้เพราะว่าผมจะเอาประตูนี้มาปิดใช้เมื่อเทเลพอร์ตนะผมก็เทเลพอร์ตปุ๊บก็ปิดประตูปึ๊บปึ้งแบบนี้นั่นเองคิดแล้วโคตรเฟี้ยวเลย โอเคตอนนี้ผมก็ได้ตกแต่งห้องเทเลพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ขอเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยละกันนะครับเพราะว่าในตัวห้องเนี่ยมันเป็นสีดำผมคิดว่า
header มันมองไม่ค่อยเห็นมันก็ต้องเปลี่ยนสีจากดำไปเป็นสีขาวชึบโอเคก็เรียบร้อยละห้อง teleport ผมเมื่อผู้เล่นเนี่ยทำการแตกกับพาร์ชเนี่ยก็จะถูกวาร์ปเข้ามาอยู่ในนี้ซึ่งเราก็ต้องสร้างเจ้าตัวพาร์ทออกมาอีก1พาร์ทนะผมก็ให้ทุกคนสร้างพาร์ทเล็กๆมาแบบนี้ชึบจะเป็นพาร์ทตำแหน่งในการเทเลพอร์ตผู้เล่นก็ปรับเป็นสีแดงแองชอด้วยนะฮะก็พาร์ทตัวนี้ให้ปรับตรงคันคลายให้เป็นฟอลคือไม่สามารถสัมผัสหรือแตะมันได้นั่นเองจากนั้นก็โคนมา2 อัน1 อันอยู่ข้างหน้าอีกอันหนึ่งก็อยู่ข้างในห้องนี้นะก็ปรับให้มันตามอีกนิดประมาณนี้ก็ปรับ transparency ให้มันจางๆหน่อยก็ได้นะฮะประมาณนี้ก็ได้โดยตั้งชื่ออันนี้ว่าเป็นspawn point out แล้วกันก็คือจุด spawn point ข้างนอกก็คือ out ส่วนอันนี้ก็เป็นแน่นอนว่าเป็น spawn point in ก็คือจุด spawn ข้างในก็คือข้างในจะมีไว้สำหรับผู้เล่นที่มาแตะตรงนี้แล้วสามารถมีพื้นที่ว่างแล้วก็ไม่มีชื่อในลิสต์ก็เข้าไปอยู่ในนี้รอเทเลพอร์ตเล่นหรือถ้าเกิดกดออกก็มาอยู่ตรงนี้แทนก็ถูกวับเตะออกมาข้างนอก ทำการย้ายพวกนี้เข้าไปไว้ในผมจะกรุ๊ปใหม่นะผมแยกกันนะผมอันนี้ก็เป็นกรุ๊ปของพวก Object Wall อันนี้ก็เป็นพาร์ทแยกออกมาอันนี้ก็เป็นแยกออกมาอีกก็จะนำทั้งหมดเนี่ยมากรุ๊ปรวมกันเลยนะผมครบไหมชึบโอเคครบละทำการ Ctrl G กรุ๊ปเป็นTeleport System ขอบอกว่าไม่แจกนะครับไม่แจกอยากทำเป็นก็ดูคลิปเอาเองแล้วกันนะครับฮ่าฟรีความรู้แต่ทำเอง โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วทุกคนในเมื่อเรามีพาร์ทในการสปาวแล้วเราก็แค่เข้าไปเพิ่มมาในฟังก์ชันโดยประกาศไว้ข้างบนนี้เป็นspawn path in แล้วก็เป็นเจ้าตัว and แล้วก็ out ก็เราเข้า spawn path เป็น in เท่ากับ script length เป็น spawn path in แล้วก็เป็น spawn path out นะครับผมเท่ากับscript parent spawn out นั่นเองแล้วก็ทำการเช็คด้วยว่ามันมีหรือเปล่ากรณีที่มันหายไปไหนไม่รู้or not ก็ว่า spawn path ปึ๊บแบบนี้เลยซึ่งไออย่างที่ขาดไม่ได้ก็เป็นเสียงเหมือนกันแต่เป็นเสียงเทเลพอร์ตซึ่งผมจะเอาเสียงMinecraft เทเลพอร์ตมาจากคลิปที่สอนที่แล้วแล้วกัน มันเท่ดีอ่ะนี่มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมไม่น่าโดนหรอกมั้งไม่น่าโดนหรอกคิดมากก็เอาเสียงไปเพิ่มไว้ในนี้เหมือนเจ้าเสียงนาฬิกาติ๊กเลยเนาะเป็นเทเลพอร์ตซาวนั่นเองกำหนดให้เป็น30 25อะไรเนี่ยเราก็จะมาเล่นเสียงกับควบคุมสปาวพาร์ทในเงื่อนไขพาร์ททัชเองเมื่อผู้เล่นทำการแตะก็คือจะย้ายผู้เล่นที่สามารถเข้าไปในเงื่อนไขนี้ได้เท่านั้นก็คือเงื่อนไขที่ผู้เล่นไม่ได้อยู่ในลิสต์แล้วก็ผู้เล่นในล็อบบี้ในห้องเทเลพอร์ตมีจำนวนน้อยกว่าลิมิตเพลเยอร์ก็คือมีที่ว่างอยู่แล้วก็ผู้เล่นคนนั้นไม่ได้อยู่ในลิสต์ด้วยก็ให้เพิ่มเข้าไปในเจ้าตัวลิสต์รายการโดยพอเพิ่มเข้าไปปุ๊บตรงนี้เพิ่มรายชื่อเข้าไปในตารางปุ๊บแล้วก็ทำการย้ายผู้เล่นเข้าไปโดย selector dot เป็น selector dot wait for child เราจะย้ายจากเจ้าตัวของ humanoid นะผม humanoid root path dot cframe ก็คือย้าย cframe ของผู้เล่นไปยัง spawn in ก็คือข้างในกล่อง dot cframe แบบนี้พร้อมกับเล่นเสียงเทเลพอร์ตตรงนี้ผมเป็น
ซาวผมได้ประกาศยังนะซาวเทเลพอร์ตนะผมเอาหายไปไหนละเทเลพอร์ตซาวเนี่ยเลยอ๋อยังไม่ได้ประกาศขอโทษยังไม่ได้ประกาศก็เป็นlocal sound teleport เท่ากับ script parent teleport sound นะปุ๊บแล้วก็เอามาเพิ่มในการเช็คตรงนี้โอเคจากนั้นก็เอาเจ้า sound teleport เนี่ยมาเล่นเมื่อตอนที่ผู้เล่นนั้นถูกย้ายเข้าไปข้างในแบบนี้เลยโอเคเรามาลองดูนะครับชึบมาสังเกตเมื่อผมเข้าไปชนกับเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะทำการเพิ่มผมเข้าไปในนี้ตามตำแหน่งเฮ้ยทำไมมันแบบ character dot for child new มาหน่อย root port dot c frame เท่ากับ spawn path in dot c frame หรือเราจะใช้เป็น character แล้วก็ move to ก็ได้ผมเป็นตำแหน่งของเจ้า spawn path in dot position นะผมมันก็จะทำการ move ตัว character ของเราเข้าไปยังตำแหน่ง position ของเจ้าตัวข้างในผมว่าไม่น่าใช่ละมันไม่น่ามีปัญหาที่เจ้าการเทเลพอร์ตมันน่าจะตั้งเงื่อนไขผิดนะฮะอ๋อนี่ไงทุกคนผมบอกแล้วว่าผมต้องเช็คดีๆผมว่าตัวแปรเนี่ยใส่ผิดอีกแล้วอันเนี้ยไม่ใช่ชื่อตัวแปรของลิสมซะหน่อย มันเป็นชื่อตัวแปรของเพลเยอร์จะว่าตายก็คือเราสามารถใช้รูปแบบการเคลื่อนที่ได้2แบบตัวนี้ก็ผิดกันโอ้ผิดเยอะเลยอ่ะทุกคนต้องหมั่นสังเกตด้วยนะถ้าเกิดโค้ดทุกคนไม่มีเออร์เลอร์แล้วก็ไม่รันอ่ะก็คือส่วนมากจะผิดแค่ตัวแปรนี่แหละโอเคครับทุกคนเหมือนผมก็จะลืมเพิ่มเจ้าตัวการเช็ค player ไปด้วยนะเราก็ต้องเช็คก่อนว่าif player then นะผมก็ตัด n ตรงนี้มาใส่ไว้ข้างล่างนะฮะแบบนี้โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้ if player dot character ตรง character ก็ทำการเพิ่มการค้นหาเป็นon ผมกรณีที่player กรณีที่ character ของ player เนี่ยมันไม่เจอก็คือรอ player dot character add ก็คือเรามีการโหลด character ของ player เข้ามาก่อนประมาณนี้โอ้ยทุกคนผมนั่งแบบหาข้อผิดพลาดของโค้ดตั้งนานนะแบบผมหาว่าผมพิมพ์อะไรผิดวะมันก็ไม่มีอะไรผิดใช่ปะก็นั่งดูจนสุดท้ายรู้ไหมเนี่ยสุดท้ายเลยมันคืออะไรมันคือตรงที่ผมเช็คสเตตัสผมไม่ได้ใส่วาลูโอ้ยจะบ้านั่งแบบโอ้โหนั่งแบบแบบกูทำอะไรผิดเนี่ยตาลอยแล้วนั่งอะไรโอ้ยลืมใส่วาลูสรุปคือที่ผมมานั่งเปลี่ยนอะไรที่ผมคิดว่ามันจะเป็นตรงนี้กลับไม่ใช่เลยเป็นเพราะเช็คสถานะผิดมันก็ไม่แจ้งเลยนะว่าแบบเก็ตค่าวาลูตรงสเตตัสตรงนี้ไม่ได้มันไม่บอกเลยผมเลยอะน่าจะใช่นะมาลองกันอีกอย่างผมจะบอกว่าตัวแปรนี้ผมลืมตัว n นะตรง spawn ต้องมีตัว n ด้วยเอ๊ะโอเคครับเรามาลองเทสกันดูว่ามันจะทัชแล้วก็เข้าไปอยู่ในตำแหน่งของ spawn path in หรือเปล่าเรามาลองเพลย์ดูโอ้ยหัวจะปวดแล้วตอนนี้ปึ๊บโอเคมันเข้ามาอยู่แล้วโอเคตาจะไหลเลยทุกคน โอเคผมจะบอกตรงนี้นะว่ามูฟรูปแบบการมูฟเนี่ยมันมูฟได้หลายแบบมากซึ่งที่ผมจะทำมีแบบนี้1คือมูฟจากมีมโนรูปพาร์ทแล้วก็มูฟจากตัว character โดยตรงก็คือใช้method ที่มีชื่อว่า move to แล้วก็ใส่เป็นตำแหน่งก็คือ spawn in dot position ก็แล้วแต่ที่คุณจะใช้ถ้าใช้เป็น method move to มันก็จะทำมันช้านิดนึงต่างจาก move cframe เลยก็คือมันจะเป็นการเรียกเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการ move ตัวเพลเยอร์เข้าไปข้างในเอง
ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้ได้เลยนะโอเค2 1ปุ๊บยังไม่ให้ดูหรอกเพราะมันยังไม่ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้ move to เนาะก็จะใช้แบบนี้ต่อมาเมื่อเราได้ฟังก์ชันที่มันวาร์ปเข้าไปแล้วก็คือทำตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยเช็คว่าไม่อยู่ในลิสต์แล้วก็มีสล็อตว่างก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็เพิ่มชื่อเดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดทั้งหมดอีกทีนะครับก่อนอื่นเรามาทำงานในส่วนของรีโมทกันก่อนรีโมทที่ใช้ในการเปิด GUI แล้วก็ Twin Frame Dark นั่นเองก็อย่างแรกเนี่ยเราจะไปเพิ่มเจ้าตัวรีโมทในตรง remove player เนี่ยอย่าลืมเรียกฟังก์ชันตรงนี้ด้วยปึ๊บในฟังก์ชัน remove ก็อัปเดตโดยกรณีที่ลบ player ไปแล้วก็ทำการอัปเดต player เราจะมาเรียกใช้รีโมทตัวแรกในฟังก์ชัน teleport ผมเมื่อผู้เล่นนั้นทำการ teleport นั่นเองตรงนี้นะครับก็ remote frame dark ก็จะเป็นเจ้าตัวframe event remote แล้วก็ทำการไฟล์ client ยิงค่า remote ไปยังclient ของ player โดยยิงไปให้ใครก็คือ player คนนี้ที่ถูกเก็ตค่ามานั่นเองก็คือจะทวินยิงรีโมทเพื่อทวินเจ้าเฟรมสีดำเพื่อขึ้นมาบังหน้าจอให้กับ player ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในนี้เพื่อทำการทวีนั่นเองระหว่างนั้นที่ยิงไปหน้าจอก็จะค่อยๆคุมมืดดำไปแล้วก็เทเลพอร์ตไปนั่นเองเราก็สามารถเช็คได้ครับว่าผู้เล่นคนไหนจะถูกเพิ่มเข้าไปในลิสต์บ้างก็ทำการวอร์นก็ได้นะแจ้งว่าplayer name แล้วก็เป็นadd to เป็น list ตัวนี้ชื่อ list มันก็จะแจ้งเตือนในเซิร์ฟเวอร์วอร์นมาว่าplayer คนนี้ได้ถูกเพิ่มชื่อเข้าไปใน list ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นการเช็คการทำงานของแต่ละฟังก์ชันว่ามันทำงานไหมหรือแบบมันทำงานยังไงแบบนี้ด้วยก็ดีทุกคนก็จะได้รู้ว่าฟังก์ชันนี้มันทำงานแบบนี้ตัวนี้ก็เอามาเช็คแบบนี้มันก็จะแจ้งเตือนตลอดเวลามีการเพิ่มหรือลบ player ออกจากเงื่อนไขฟังก์ชันต่างๆโอเคตรงนี้เราก็ยิงทวินเฟรมไปปุ๊บต่อมาในส่วนของเทเลพอร์ตตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็เป็นการเทเลพอร์ตไปเฉยๆผมขอเช็คแป๊บนึงนะทุกคนว่าตรงไหนบ้างที่เราควรจะเพิ่มอะไรบ้างชึบ มาในส่วนของ Path Touch ก็จะมีการยิงข้ามเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็แจ้งเตือนวอนอีกก็ได้ว่าเป็นเพิ่มตรงนี้ว่าวอนเป็นin list already ก็จะแจ้งชื่อของที่ player จะเป็น character ปึ๊บ dot name ก็คือแจ้งเตือนชื่อของในเมื่อมันตรงกับคนนี้ปุ๊บคือแจ้งว่าผู้เล่นคนนี้อยู่ในลิสต์อยู่แล้วต่อไปที่สามารถแจ้งได้ก็คือตรงนี้เป็น player name add to player เอาเป็นชื่อ player แล้วก็บอกว่า join to list joined โอเคก็จะแจ้งเตือนว่าผู้เล่นคนนี้ถูกเพิ่มเข้าไปยังเจ้า list ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อมาก็กรณีที่ตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนว่า warn อันนี้จะเข้าเงื่อนไขตรงนี้ก็ต่อเมื่อห้องมันไม่มีพื้นที่ว่างก็จะแจ้งว่า room full ก็คือห้องเต็มนั่นเองตรงไหนบ้างที่แจ้งได้อีกต่อไปเราก็ต้องเพิ่มฟังก์ชันของรีโมทนะผมก็เป็นเจ้าตัวleave event เป็น on server event นะผมก็คือรีโมทนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อผู้เล่นทำการกด GUI leave ก็คือจะยิงค่าจาก client มายัง
เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็จะมา connect กับตรงนี้นั่นเอง ก็ connect function ก็ก่อนอื่นเลยก็ไปทำในส่วนของเจ้าตัว GUI ให้ทุกคนเพิ่ม local script เข้ามานะผมในส่วนของ starter GUI แล้วก็ตั้งชื่อว่า control GUI นั่นเอง จากนั้นในนี้ก็จะมีการประกาศถึง service นะผม service ก็มีเจ้าตัวreplicate storage นะผม replicate ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเหมือนเดิมก็ copy service ตัวนี้มาได้เลยเหมือนเดิมฮะ copy remote มารวดเร็วทันใจสุดท้ายก็ประกาศถึง player นั่นเองก็คือเจ้าของplayer ที่รัน client ตัวนี้ที่รัน script ตัวนี้นั่นเองครับเกมgame get player แล้วก็ตามด้วย local player ก็คือ player ที่กำลังรัน local script ตัวนี้นั่นเองจากนั้นเนี่ยผมจะประกาศถึงเจ้าตัว frame dark ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวremote เจ้าตัวปุ่ม leave button นั่นเองอย่างแรกประกาศถึง frame dark ก่อนเนาะlocal frame dark เท่ากับ player แล้วก็เป็น wait for child player GUI แล้วก็wait for child ต่อ wait for child ก็เป็นเจ้าตัวที่ชื่อว่า skin GUI teleport ตรงนี้ปึ๊บจากนั้นก็ลืมปึ๊บจากนั้นก็ wait for child ต่อไปยังเจ้าตัวframe dark ตรงนี้นี่ก็เป็นwait for child ก็ได้ครับลืมอีกละอะไรเนี่ยโอเคตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดตัวแปรเพื่อเข้าถึงเจ้าตัว frame dark เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เขียนกำหนดไว้ว่าframe dark ซึ่งเราจะมาทำการทวินสวิตช์มันด้วยนะครับก็ให้ทุกคนทำการเพิ่มเจ้าตัวของ local เดี๋ยวสิอันนี้มันอยู่ตัวนี้ได้ไงเนี่ยเราไม่ใช้ผมteleport ตัวนี้เราใช้เป็นทวินสวิตช์แทนก็เป็นทวินสวิตช์แล้วก็ให้ทุกคนทำการสร้างเจ้าตัวทวินอินโฟขึ้นมานะผมเป็นlocal ทวินอินโฟแล้วก็ frame เท่ากับ info.new ผมใช้เป็น 0.5 เนาะตามด้วยรูปแบบการทวินที่เคยสอนไปในคลิปพวกเกี่ยวกับประตู enum.easingstyle ผมจะใช้เป็น linear แล้วก็เป็น enum.easingdirection เป็น enum.easingdirection เป็นเจ้าตัวของ in out แล้วกันเนาะโอเคเมื่อเรากำหนดเจ้า frame dark แล้วก็กำหนดทวิน info ให้แล้วเนี่ยเราจะทำการทวินเจ้าเฟรมดาร์กให้มันคุมหน้าจอก็ต่อเมื่อผู้เล่นทำการเทเลพอร์ตไปยังแมปที่กำหนดนั่นเองซึ่งก็จะมาเข้าเงื่อนไขตรงนี้ก็คือในส่วนที่เราเอารีโมทไปไว้แล้วนั่นเองก็คือตรงนี้นั่นเองเมื่อผู้เล่นถูกเพิ่มเข้าไปในลิสต์ตรงนี้ก็จะทำการยิงเข้ารีโมทไปแล้วก็ทำการเริ่มทวีนั่นเองก็จะเริ่มมืดตั้งแต่ช่วงนี้ก็ยาวๆไปเลยก็จะรับค่าจากเจ้าตัวรีโมทนั่นเองก็คือเป็น frame event on client event ก็ connect กับ function ก็ทำการ local twin frame dark เท่ากับ twin service แล้วก็ create เจ้าตัว frame dark พร้อมกับ twin info ที่เราสร้างมาแล้วก็ค่าที่เราจะทวินก็คือ background transparency ก็ทวินเป็น0นะผม background transparency โอเคน่าจะถูกจากนั้นก็ทำให้มันplay ไปเลยเมื่อมีการยิงค่ารีโมทนี้มาจากเซิร์ฟเวอร์มันก็จะสร้างตัวแปรในการทวินเฟรมดาร์กแล้วก็ทำการเล่นเลยทันทีนั่นเองแล้วก็ในตอนที่มันยิงค่าตรงนี้มาแล้วก็ทำการปิดเจ้าตัวปุ่มรีบัตทอนไปด้วยนะผมเพราะว่าเมื่อผู้เล่นทำการทวีเนี่ยไม่ต้องการให้โชว์ปุ่มรีบัตทอนเดี๋ยวผู้เล่นทำการกดออกก็ทำไง มันก็จะแปลกๆใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็หลังจากที่ประกาศถึงเฟรมดาวแล้วเนี่ยก็ประกาศถึงเจ้าปุ่มไปข้างบนก็ได้เป็นleave
button ก็เท่ากับ local button มันต้องเป็น leaf button ก่อนดิ leaf ก็เท่ากับเหมือนเดิมแล้วก็เรียกเหมือนตรงนี้เลยนะฮะอ่าขออนุญาตก๊อปแล้วกันปึ๊บก็ตามตำแหน่งเลยปึ๊บแต่ตรงนี้คือมันต้องเพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็เข้าไปไฟล์ first child ตรงนี้เป็นเจ้าตัว leaf button นั่นเองตรงนี้เป็น wait for child ก่อนโอเคตัวนี้ก็จะสื่อถึงเจ้า leaf button ก็กรณีที่ไม่แน่ใจก็เช็คด้วยก็ได้ not found ก็ return end ไปถ้าเกิดไม่เจอนะเช็คหมดไม่สนลูกใครก็เช็คของ dark ด้วยปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ในตอนที่มันทวินเฟรมปิดแล้วก็ทำการปิดปุ่มก่อนแล้วกัน dot visible เท่ากับfalse ก็คือปิดปุ่มเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมบอกไปตอนแรกว่าเราไม่ได้ควบคุมจากปุ่มใช่ถูกเราไม่ได้ควบคุมจากปุ่มแต่เราต้องกำหนดปุ่มในการคลิกด้วยเพราะฉะนั้นก็กำหนดว่าเป็นเฟรมแบบนี้ด้วยก็เท่ากับจนถึงเจ้าเฟรมตรงนี้นะผมปึ๊บก็คือตรงนี้กำหนดตำแหน่งของเฟรมเพราะว่าเราจะ visible frame แทนเพราะว่าเจ้าตัวปุ่มเนี่ยเราไม่ได้กำหนด visible อะไรของมันที่ประกาศถึงปุ่มเนี่ยจะแค่มีการ connect กันกดกับปุ่มเพราะว่าเจ้าปุ่ม leave เนี่ยก็ต้องมีการกดใช่ไหมล่ะประมาณนั้นนะก็เช็คเพิ่มเติมnot GUI not found ประมาณนี้จากนั้นตรงนี้มีการทวินไปแล้วตัวนี้เปลี่ยนจาก button visible เป็น frame button visible แทนต่อไปเจ้าตัวกำหนดถึงเจ้าตัว leave button ในการกดของผมก็คือประกาศถึงleave button dot mouse button button 1 คลิกก็คือเจ้า leave button เนี่ยเมาส์ซ้ายมีการคลิก1 ครั้งให้ทำการconnect กับฟังก์ชันขอเช็คแป๊บนะทุกคนมันถูกไหมวอนคลิกผมขอเทสการคลิกแป๊บหนึ่งก็เราจะทำการเปิดเจ้า leave button เนี่ยก็ตอนที่มีremote open GUI ก็คือ GUI event remote เป็น on client event connect function ก็เป็นการเปิดเจ้าตัว frame ที่เก็บเจ้าปุ่มไว้จาก visible ไม่มีดีนะฮะเท่ากับ true ก็คือจะไปยิงตอนที่ผู้เล่นนั้นถูกเพิ่มเข้าไปในlist หรือคือเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วตรงไหนนะตรงนี้น่าจะตรงนี้ตรงนี้ remote open GUI เท่ากับ GUI event ก็ไฟล์ไม่ใช่ไฟล์แค่ไฟล์เพื่อชิลเฉยเลยก็ยิงค่ารีโมทตรงนี้ไปปุ๊บต้องกำหนดไหมนะก็ยิงไปให้ player ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วกันก็คือ player คนนี้ป้าปุ๊บมาลองเทสดูว่ามันได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับท่านผู้ชมก็เดินเข้าไปปุ๊บจะสังเกตได้ว่าปุ่ม leave ก็มาแล้วแล้วก็แจ้งเตือน lost in list already แล้ว new join to list นี่คืออะไรเนี่ยไปเขียนตัวแปรผิดอีกแล้วนะเนี่ยนั่นตลอดเลยไอ้คนนี้เนี่ย จะบ้าโอเคก็ยังไม่ได้เทสปุ่มเลยนะโอเคใหม่ปุ๊บmouse join to list player ก็คือผมนั้นถูกจอยเข้ามาใน list แล้วลองกดปุ่มดูกดปุ่มดูนะ lift ก็จะขึ้นคลิกแล้วผมแจ้งเตือนให้มันวอน
ให้มันแจ้งเตือนว่าคลิกมานะผม times up teleporting ประมาณนี้เลยซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนจะเทเลพอร์ตได้แล้วนะแต่แค่เราต้องไปเทสในโรบอกเท่านั้นแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเมื่อมันคลิกได้แล้วเนี่ยก็เมื่อเราลีฟบัตทอนคลิกเราจะยิงค่าเจ้าตัวของ leave event ไปให้กับเซิร์ฟเวอร์นะผมก็ทำการไฟล์เซิร์ฟเวอร์แบบนี้ก็เราจะทำการยิงรีโมท leave event ไปเฉยๆเลยโดยไม่ใส่ argument อะไรเพราะว่าเมื่อเรายิงเนี่ยไปค่าที่มันจะส่งไปด้วยก็คือตัวของผู้เล่นที่ทำการยิงไปนั่นเองประมาณนี้รีโมทevent frame event twin 0เมื่อกี้ที่สังเกตว่าทำไมเจ้าเฟรมดักมันไม่ทวินคุมใช่ไหมล่ะเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าผมปรับเจ้าเฟรมดัก visible เป็น false ด้วยเห็นไหมก่อนที่เราจะทวินเนี่ยเราก็ต้องปรับให้มันเป็นvisible เท่ากับ true ด้วยนะก็คือเปิดมันก่อนที่มันจะทวินนั่นเองแบบนี้นั่นเองเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็มาในส่วนของที่ตรงนี้เมื่อเรายิงคาดนี่ไปก็คือleave event เมื่อยิงค่าตรงนี้เมื่อผู้เล่นทำการกด leave button ก็คือกดปุ่ม leave ก็คือผู้เล่นจะทำการออกจากเจ้าตัวบล็อกตัวนี้ก็คือไม่ไปแล้วไม่ไปก็จะยิงค่า remote ตัวนี้ออกไปให้กับเซิร์ฟเวอร์ก็จะมา connect กับตรงนี้นั่นเองที่ผมเขียนไว้ตอนแรกก็จะมา connect กับ leave event remote on server event โดยเราก็ใส่ argument ตัวนี้ว่าเป็นว่า player ก็คือมัน argument ตัวนี้ก็จะแทนกับผู้เล่นที่ทำการยิงเจ้าตัว remote ตัวนี้มานั่นเองในหน้าที่นี้ก็คือตัวอย่างผมทำการคลิกเจ้าremote button ไปมันก็ยิงเจ้า remote leave event ไปแล้ว argument ตรงเนี้ยมันก็จะสื่อถึงตัวของผมที่ทำการยิงรีโมทไปนั่นเองคือเป็น client ที่ยิงรีโมทมาเดี๋ยวผมขออนุญาตลบไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะว่ามันไม่ต้องเช็คหรอกตรงนี้มันเยอะเกินแล้วก็ทำการประกาศถึงplayer.character เลยก็จะสื่อถึง character ของ player เป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เมื่อกี้ผิดอีกแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะสื่อถึงcharacter ของผู้เล่นที่ทำการ ยิงรีโมทมานั่นเองจากนั้นเมื่อผู้เล่นทำการกดยิงรีโมทลีฟบัตทอนมาเนี่ยเราก็จะทำการย้ายตัวผู้เล่นจากที่อยู่ข้างในมาข้างนอกมาอยู่ตรงสปาวพอยต์เอาท์แทนนั่นเองโดยกำหนดก็คือเรียก player ก็จะใช้เป็น move ก็ได้นะ player character move to spawn out position ได้หรือเปล่าขอเทสแป๊บนึงถ้าไม่ได้ก็น่าจะ error นะชึบกดออกไหนนี้move to เหรอเขียนได้ผิดละ character player character move to เขียนผิดอีกแล้วเนี่ยผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยทุกคนเนี่ยผมชอบสลับplayer ธรรมดากับ player S ทุกคนก็ดูผมเป็นแบบอย่างแล้วกันเนาะถ้าทุกคนแบบโค้ดมันเวลาทุกคนรู้เลยนึกภาพผมออกเลยตัวผิดตัวแปรประจำผมเนี่ยโอเคเรียบร้อยก็เมื่อเข้าไปปุ๊บก็ถูกเอาออกมาได้แล้วแต่กลับเข้าไปไม่ได้ผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำการremove player คนที่กดออกมาจากตารางนั่นเองมันเลยเข้าไปอีกไม่ได้หลังจากที่move player ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการลบ player ออกตารางด้วยนะโดยเรียกฟังก์ชันremove player โดยใส่ argument ที่ต้องการลบก็คือ player นะ player character นั่นเองมันก็จะเอา player character เนี่ยไปใส่ตัวนี้ก็จะได้เป็นplayer ที่กดเจ้าตัว leave button แล้วก็เอามาเช็คกับชื่อตามในนี้นั่นเองแล้วก็ทำการลบออกไปแล้วก็อัปเดตด้วยจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแจ้งเตือนด้วยก็ว่าแจ้งเตือนไปว่าwarn ถึง player ที่ทำการออกไปนั่นเองก็คือ player name แล้วก็เป็นคำว่า as
remove from list เอาอย่างนี้แล้วกัน โอเคแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเมื่อผู้เล่นทำการกดรีบัตตอนแล้วก็เช็คถึงผู้เล่นแล้วก็ทำการย้ายออกไปข้างนอก พอย้ายข้างนอกปุ๊บแล้วก็ทำการเรียกเช็คลบรายชื่อในlist ของ player โดยส่งไปยังฟังก์ชันนี้พร้อมกับ argument ตัวของ player นั่นเองแล้วก็แจ้งเตือนว่าใครออกไปพร้อมกับสุดท้ายremote close GUI สุดท้ายแล้วก็จะยิงremote leave event เนี่ยกลับไปยัง client อีกครั้งเพื่อเป็นการปิดเจ้าตัว GUI event ก็คือเจ้าปุ่ม leave event นั่นเองพอเรากดออกปุ๊บถ้าเราไม่ปิดมันก็จะค้างอยู่ตัวนี้แหละเราก็ต้องผมก็จะใช้เจ้าตัวleave event ยิงกลับไปเพื่อเป็นการเรียกปิดนั่นเองก็ทำการไฟล์ client ไปยิงพร้อมกับค่า player นี้ก็บอกว่ายิงremote event เนี้ยไปให้ player คนนี้ player ที่ทำการกดมานี่แหละก็คือแล้วก็ยิงกลับไปให้กับ player ที่เป็นคนกด leave button มาเพื่อทำการปิดก็มาประกาศในนี้ว่าเป็น close GUI เป็นเจ้าตัว leave event แล้วก็ on client event connect กับ function เป็นการปิดก็คือ frame button นั่นเองเป็น for นั่นเองน่าจะถูกแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวเราลองเทสกันดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าปึ๊บMomolos joy to list ผมก่อนออกนะปึ๊บMomolos has remove list อะไรวะhave remove has leave from list ก็ระหว่างที่ผู้เล่นถูกวาร์ปเอาไปแล้วก็จะเล่นเสียงให้เหมือนกับตอนที่มันวาร์ปเข้าไปด้วยก็ได้นะโดย sound teleport ตรงนี้ก็เอามาไว้บนตรงนี้เรียบร้อยก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะทุกคนแล้วก็มาเทสดู player ได้ก็จะสังเกตว่ามาดูการทำงานของเงื่อนไขกันเข้าไปปุ๊บจอยกดออกปุ๊บ0มันก็จะอัปเดตตลอดแล้วก็แจ้งเตือนด้วยว่าผมออกปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะอัปเดตเป็น player 1ประมาณนี้เลยแล้วก็พอเวลาหมดมันก็จะวาร์ปตัวผมเข้าไปเพราะว่าจะสังเกตทำอัพteleporting เป็นสีขาวซะงั้น โอ้ยเป็นสีขาวได้ไงน่ะลืมปรับเนาะนี่ไงโอเคก็คือมันได้แล้วผมกรณีที่มันขึ้นไอ้เจ้าตัว HTTP 403 Forbidden เนี่ยก็คือมันเทเลพอร์ตได้แล้วแต่แค่ว่าใน Roblox Studio เนี่ยมันไม่สามารถทำได้เพราะมันมีข้อจำกัดอยู่นั่นเองโอเคก็จะสังเกตว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยมันมีเพลเยอร์เป็นผมก็คือ1คนมันก็จะทำการปรับสถานะเป็น teleporting ก็คือมันเข้าเงื่อนไขเพราะว่ามีเพลเยอร์ในลิสต์มากกว่า1คนแต่ถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ในนั้นล่ะมันก็จะไม่มีสเตตัสเทเลพอร์ตเมื่อกี้นะฮะสังเกตทำอัพรีเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขนั่นเองกรณีที่ผมบอกไปว่าผมปรับให้มันแสดงเมื่อผู้เล่นเต็มตัวหนังสือของหมายเลขจะเป็นสีแดงตัวอย่างเช่นถ้าผมเทสถ้าผมปรับเจ้าลิมิตเพลเยอร์นะสมมติว่ามันผมปรับเป็น1แต่สมมติว่ามันมี3แล้วกันเมื่อห้องเต็มเนี่ยมันเท่ากับลิมิตปุ๊บเห็นไหมตรงเพลเยอร์ก็จะขึ้นว่าเลข1ก็คือค่าสูงสุดของลิมิตเพลเยอร์แล้วก็เป็นสีแดงก็คือผู้เล่นนั้นเต็มแล้วนั่นเองถ้าออกปุ๊บก็เป็นสีเขียวก็เป็นการบ่งบอกว่าในห้องนั้นมีเพลเยอร์เต็มแล้วนั่นเองปรับกลับแป๊บหนึ่งเอาผิดตัวปึ๊บโอเคจากนั้นที่ตรงนี้มันทำงานได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการซ่อนเจ้าของพาสสปาวตรงนี้ซะให้มันเป็น1ไปเลยไม่ต้องเห็นจากนั้นเนี่ยอย่างสุดท้ายที่ผมจะเพิ่มก็คือผมได้ทำการเพิ่มเจ้าตัวมันชื่อวอเทอร์วีนตรงนี้มาเนาะผมจะให้เมื่อผมทำการวาร์ปหรือว่ามีเพลเยอร์อยู่ในนั้นวาร์ปปุ๊บให้ประตูปิดฟืบ
ตึ้มแบบนี้พอทวินเสร็จประตูก็จะเปิดพร้อมกับหน้าจอที่รีเซ็ตมาแล้วนั่นเองมันก็จะฟีลไปแล้วทุกคนมันเท่ดีนะขยับออกมาข้างนอกก็ได้ขอเวลาแป๊บเดียวทุกคนเพื่อความเท่ท่านผู้ชมบอกกูไม่ต้องเกินอืมโอเคประมาณนี้เลยมาเข้าเงื่อนไขในการทวีนกันเถอะ จริงใครที่คิดว่ามาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องการจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็ไปลองเทสในโรบอกได้เลยนะลองเข้าไปเทเลพอร์ตดูว่ามันได้หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละแล้วก็อย่าลืมว่าใน Plex เนี่ยสถานที่เราจะว้าร์ปไปเนี่ยมันต้องไป Public เป็นPublic ด้วยก็คือเปิดสถานะนั่นเองถ้าเกิดไม่เปิดก็จะไม่สามารถเทเลพอร์ตไปได้ผมขอตกแต่งแป๊บนะก็ local twin service กับเกม get service ก็เป็นเจ้าของ twin service นะผมจากนั้นก็ทำการเพิ่มเจ้าตัวของ twin info local twin info ball เท่ากับ twin info new ก็เป็นประมาณ3 and enum using styleเป็น current เป็น back แล้วกันเนาะแล้วก็ and enum using style ก็จะเป็นไม่ใช่ดิเป็น in using direction ดิจะเอาเป็นเอาแล้วกันเนาะเอาอันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยจากนั้นก็ประกาศถึงพาร์ทประตูนะผมก็เป็น object wall twin local wall twin เท่ากับ script parent แล้วก็ wallbox ตามด้วย wall twin จากนั้นก็มาประกาศการ twin เท่ากับlocal twin close wall close wall เท่ากับเป็น twin service แล้วก็ทำการ create เจ้าตัวของ wall twin นะผมพร้อมกับtwin info ของ wall จากนั้นตามด้วยตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งก็คือเรายังไม่ได้กำหนดตำแหน่งเลยนี่ก็กำหนดให้มันซะก็เป็น position แล้วก็ wall go close เท่ากับcframe เท่ากับ cframe เฮ้ยไม่ใช่ wall twin cframe ก็เป็นการบวกเวกเตอร์นะผมเวกเตอร์3ไม่ใช่เป็นเวกเตอร์3แล้วกันเนาะก็เป็น0 10เป็น0ก็เป็นposition หรือเวกเตอร์ตำแหน่งในการปิดนั่นเองแล้วก็เป็นตำแหน่งในการ open นี่ก็เป็นclose open แล้วก็ใส่แค่ .cframe ไปเฉยๆนะฮะแล้วก็นำตัวนี้position เท่ากับแบบนี้เลยก็เป็นการทวินของ wall ตอนที่มันclose ตัวนี้ก็ open แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเสียงของการเปิดปิดเจ้าตัวประตูนะผมเดี๋ยวผมขอไปเพิ่มเสียงแป๊บนะทุกคนสักครู่โอเคทุกคนเสียงผมจะเอามาจากโมเดลเดิมของผมเนาะมันอยู่ในโมเดลนี้ชึบมันจะมีเสียงอยู่ในนี้ตรงไหนเนี่ยนี่ไงเจอละปุ๊บก็ลบไปซะก็เอามาใส่ในเจ้าตัวของวอทวินนะฮะก็เอามาเทสดูว่าเสียงมันจะเล่นตามกันไหมโดยผมจะทำการลูปดูการเล่นของประตูนั่นเอง
ก็ประกาศถึงทวิน close wall play แล้วก็ complete wet แล้วก็เป็นทวิน open wall play ทวิน open wall dot complete dot wet ระหว่างนั้นก็ประกาศถึง sound ในนี้แล้วก็ sound wall เท่ากับ wall twin dot sound open ก็เช็คด้วยว่า if not wall twin or not sound wall then one object wall twin not false ก็ return end ไปจากนั้นก็เอาเจ้า sound wall เนี่ยมาเล่นให้กับตรงนี้ play ก็มาเล่นตรงนี้ play โอเคต่อไปเทสดูว่ามันทวินได้ไหมโอ้เออร์เลอร์น่าจะเออร์เลอร์ตรงพวกการทวินนะน่าจะทำผิดอะไรผิดสักอย่างนี่แหละทวินอินโฟบอลหรือว่าเป็น4 เฟรมอะแล้วนะทุกคนไม่ได้ทำนานก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ยโอเคชื่อผมว่ามันต้องเร็วกว่านี้วะทุกคนเอาสักประมาณ2ระยะก็สัก15เทสดูเฮ้ย จะรู้13 complete wet complete wet ทำไมมันเร็วแปลกๆโอเคงั้นเราใส่เป็น tag dot wet สัก5แล้วกันผมคิดว่ามันเจ้าเสียงของประตูเนี่ยมันช้าเกินนะผมเราต้องทำให้มันเล่นไวๆขึ้นโดยการปรับ playback speed สัก3เลยให้มันจังหวะปิดพร้อมกับเจ้าประตูเลยซื้อปึ้งเสียงไวไปเอาสัก 1.5 โอเคลองเทสดูนะฮะมันพอดีกับจังหวะที่ประตูมันปิดพอดีเฮ้ยได้นะเฮ้ยได้แล้วรอดูตอนปิดปึ๊บปึ้มเปิดปึ๊บโอเคเรียบร้อยโคตรเอาเรื่องมาในเมื่อที่เราได้การเปิดปิดมาแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้เลยสิครับจะให้มันปิดตอนเมื่อเพลเยอร์ทำการเทเลพอร์ตกันนะผมก็คือเป็นการปิดเท่ๆเนี่ยคนนอกห้องมันโดนปิดได้ด้วยได้ไงไม่ใช่ละก็จะมาทวินปิดในเงื่อนไขตรงรูปif then player ปึ๊บให้มันปิดตรงไหนดีนะขึ้นว่าเทเลพอร์ตปุ๊บปิดเลยตัวนี้แล้วกันปึ๊บก็เป็นwall close เดี๋ยวลองดูกันนะทุกคนตรงนี้ก็เอาตรงนี้เป็น wall close ประตูจะเปิดอีกครั้งก็ต่อเมื่อเจ้าตัวนี้ wall open เรียบร้อยน่าจะได้แล้วปะไปลบเจ้าตัว y ไปดูตรงนี้ด้วยเชิบน่าจะหมดแล้วนะทุกคนขอเช็คไปว่าหมดยังมีรีโมททวินเฟรมแล้วก็ปิดแล้วก็รีโมท Open GUI
ไปตอนผู้เล่นทัชเข้าไปแล้วก็รีโมทตอนออกยิงค่ากลับมาครับปิดน่าจะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะก็คือที่ผมมาสอนแค่ third player เนี่ยเพราะว่าทุกคนถ้าดูคลิปจบก็จะสามารถเอาไปดัดแปลงไปทำหลายๆรูปแบบได้ทั้งผู้เล่นคนเดียว2คนเป็น100 คนก็ได้ถ้าแมปคุณรองรับอะ ก็สำหรับใครที่ดูจบก็น่าจะเข้าใจนะว่าเปลี่ยนแค่จุดเดียวเท่านั้นแหละทั้งสคริปต์ก็คือเปลี่ยนหมดเลยจริงๆ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าทุกคนคิดแป๊บฮะไปงั้นเราไปลองเทสดูก่อนที่เราจะเทสเราเทสในระบบสตูดิโอก่อนแล้วกันนะปึ๊บชึบออกได้เข้าได้ออกได้ก็คือผมให้มันมีทั้งหมด3 คนตามโหมดก็คือ third player mode ก็คือเข้าได้3 คนมาดูกันว่าเวลาโหมดมันจะปิดประตูไหมอุ้ยประตูถูกปิดไปแล้วผมเห็นอยู่ที่ผมไม่ถูกทวินเพราะว่ามันอย่างที่บอกนะมันไม่สามารถเทเลพอร์ตจากระบบสตูดิโอได้เนาะต้องไปลองในเซิร์ฟเวอร์จริงก็ทำการpublic ไปด้วยนะผม public ไปหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถก๊อปตรงนี้ไปเลยนะก๊อปปี้ปุ๊บแล้วก็เอาไปใส่ในเจ้าตัวของเซิร์ฟเวอร์1แล้วก็เอามาวางในเซิร์ฟเวอร์1เพราะว่ากรณีที่ทุกคนอยากกลับไปยังล็อบบี้เนาะไม่เอาดินี่ผมจะทำการเสกไอ้เจ้าโมเดลที่สอนทำไปใน EP ที่แล้วก็คือวาร์ปไปจังแมปต่อแมปรู้จักหรือเปล่าคืออะไรฮะรู้ไหมคืออะไรเนี่ยได้ดูคลิปเปล่าได้ดู EP สอนเทเลพอร์ตจากแมปไปแมปหรือเปล่าตัวนี้เลยเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้ที่เคยสอนไปในคลิปในการเทเลพอร์ตจากแมปไปยังอีกแมปหนึ่งโดยที่แมปนั้นไม่ได้เป็นพวกซับเพล็กซ์ก็คือเป็นเกมคนละเกมเลยนั่นเองแล้วก็แค่เข้ามาในนี้ปุ๊บในสคริปต์แล้วก็เปลี่ยน Plex ID ตรงนี้เป็นของแมปที่เราล็อบบี้ที่เรามาจากเมื่อกี้นะเอาไปใส่แทนแบบนี้ปุ๊บเช็คดูว่าถูกไหมก็Plex ID Reserve ID โอเคเราไปลองกันนะทุกคนเมื่อถ้าเกิดผมวาร์ปมาจากแมปตัวนี้เนี่ยที่ผมสร้างไว้เนี่ยผมจะไปอยู่กับแมป1นู่นและพอผมไปอยู่แมป1นู่นมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยตามในแมปถ้ามันมาอยู่ในห้องนี้ก็คือมันถูกต้องแล้วอยู่ในเซิร์ฟเวอร์1เข้าตัวนี้ก็กลับไปยังล็อบบี้เมื่อกี้โอเคหวังว่ามันจะไม่มีเออร์เรอร์อะไรนะเพราะว่าเราไปเทสบนโรบอกเลยทุกคนมาดูว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าก็ให้ทุกคนไปที่แมปของทุกคนซึ่งผมก็น่าจะได้ทำการpublish ตัวแมปตรงนี้ขึ้นไปยังในเราบอกแล้วนั่นเองจะชื่อว่าจะตัวแมปผมก็ทำการ view on Roblox เลยนะผมหรือว่าทุกคนถ้าเกิดทุกคนเข้ามาใน Roblox เนี่ยอยากรู้ว่าแมปอยู่ตรงไหนก็ไปที่ inventory นะผมจากนั้นเลื่อนลงมาในหมวดที่ชื่อว่า Plex แล้วก็ create by me มันก็จะมีแมปของที่ทุกคนเคยทำทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ย่อยเซิร์ฟเวอร์1นี้นี่ก็คือแมปผม Lobby แล้วก็ Open ขึ้นมาได้ก็อย่างที่บอกไปก็ทำการ publish ด้วยมาเราไปเทสกันทุกคนมาขึ้นอยู่กับการเทสครั้งนี้แล้วว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าผมว่าผมต้องเพิ่ม ID เข้าไปแล้วทุกคนเราจะเทสคนเดียวมันก็จะเงาใช่ไหมล่ะก็คือในล็อบบี้เนี่ยมันเข้าไปได้ตั้ง3 คนใช่ไหมอุ้ยโคตรสวยอะทุกคนปุ๊บเห็นป่ะมันก็จะมี GUI ขึ้นมาออกปุ๊บ GUI ก็จะไม่มีเข้าปุ๊บ GUI ขึ้นอัปเดตเป็น1ออกปุ๊บเห็นไหมถ้าเกิดไม่มีรายชื่อผมอยู่เนี่ยมันจะรีเซ็ตเลยเพราะว่าถ้าเกิดรายชื่อผมไม่ถูกลบเนี่ยใน list player นั่นน่ะมันก็จะมีชื่อผมอยู่มันก็จะเอาไปเทเลพอร์ตสักครู่ทุกคนเดี๋ยวขอทำการเรียนเชิญเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับให้แมปนั้นมีคนสามารถเข้ามาได้ก่อนนะสักครู่ทุกคน
โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมลืมเปิดเจ้าตัวแมปเป็นPublic นะผมเพราะว่าเจ้าตัวแมปตัวนี้มันปิดเฉพาะผมเป็น private อยู่นั่นเองซึ่งผมก็ไปเปิดเป็น Public มาจะได้ให้ผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเทสด้วยได้ก็แขกรับเชิญของผมในวันนี้ก็คือคุณผมก็คือตัวผมอีกคนที่อยู่อีกรหัสนั่นเองขอเรียนเชิญคุณมอสนะครับรั่วสักครู่นะ ตอนนี้ผมก็จะให้ตัวผมเดินเข้าไปโอเคปุ๊บเป็นหนึ่งแล้ว ผมก็จะเดินตามปุ๊บเทเลพอร์ตเป็นสอง มาดูกันว่าพวกเราสองคนพวกตัวผมสองคนหรือสองตัวเราจะถูกเทเลพอร์ตไปยังแมปโซนหนึ่งหรือเปล่ามาดูกันวิโคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยท่านผู้ชมอ่าว่าไงโอ้โหเพื่อนเราทำการวาร์ปแมปเซิร์ฟเวอร์หนึ่งกันแล้วว่ะแต่ไม่มีเจ้าโมเดลนั่นอะเพราะว่ายังไม่ได้ทำการพับบิชนะผมโอเคตอนนี้ก็ถือว่าการเทเลพอร์ตจากซับเพล็กจากตัวแมปล็อบบี้มายังเซิร์ฟเวอร์ของหนึ่งของเราเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะได้ประโยชน์จากการสอนของผมซึ่งต้องผมบอกว่า EP เนี่ยเป็น EP ที่ยาวมากๆเลยแล้วผมคิดว่าที่ผมสอนยาวก็เพราะว่าผมเน้นในการอธิบายรายละเอียดทุกอย่างให้ทุกคนนั้นเข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่อธิบายทุกคนก็ไม่เข้าใจหรอกอาจจะงงๆสุดท้ายก็ต้องไปใช้กับพวกโมเดลฟรีและที่ทุกคนอาจจะทำเองแล้วก็ใช้เองอย่างภาคภูมิใจผมว่าทุกคนควรจะได้รับความรู้ฟรีๆจากผมไปแก้ทุกคนพยายามที่จะดูผมจนจบแล้วก็พยายามเข้าใจแล้วก็ศึกษาทุกคนก็จะสามารถทำแบบได้แล้วนั่นเองโอเคก็สำหรับ EP นี้นะก็ในการเทเลพอร์ตจากล็อบบี้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ย่อย Subtex ในแมปเดียวนั้นก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำเร็จไปเป็นที่ด้วยดีนั่นเองโอเคก่อนออกขอลองอีกเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้เพิ่มตัวนี้มานะแต่ผมไม่ได้ทำการ Publish ถ้าเกิดเราเพิ่มอะไรมาในเกมเนี่ยแล้วเราไม่ Publish มันขึ้น Roblox เนี่ยมันก็จะไม่อัปเดตก็คือการ Publish ก็คือการอัปเดตนั่นเองเอาใหม่นะผมขอลองอันนี้ใหม่ขอลองจอยใหม่แล้วก็เอาบักตัวอีกตัวของผมเข้ามาด้วยรอแป๊บหนึ่งรอเพื่อนเข้ามาแป๊บทุกคนรอแป๊บไม่ใช่เพื่อนหรอกตัวผมนี่แหละ โอเคเข้ามาแล้วมารอแป๊บนะเพื่อนรอห้องรีก่อนเอ้ยเพิ่งเข้าไปโอเคปึ๊บเป็น2จะเป็น3ได้แล้วก็ขึ้นสีแดงก็ต่อเมื่อมีอีกคนเป็น3นั่นเองแล้วก็รอเวลาหมดเห็นไหมมันก็จะอัปเดตตลอดเลยไปกันเลย let's go time's up teleport มารอสักครู่ผมต้องใช้เวลาในการเจนการทีละสักครู่เห็นไหมผมไป plush bit ไอตัวนี้ออกมาแล้วมันก็จะมาเข้ามาอยู่ในเกมผมนั่นเองซึ่งก็สามารถใช้วาร์ปได้นั่นเองเมื่อผู้เล่นเข้าไปยืนแล้วก็รอสักครู่ก็จะถูกวาร์ปไปเองแต่ไม่รู้ว่าถ้าผมตามไปมันจะเอาผมไปอยู่ในห้องเดียวกันผมน่าจะอยู่ห้องเดียวกันนะเพราะวันไม่ในโค้ดไม่มีการรีเสิร์ชโค้ดขึ้นมาใหม่ผมน่าจะอยู่ห้องเดียวกับเขาหรือเปล่าอ้าวไม่อยู่ด้วยกันโอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการสอนการทำล็อบบี้เทเลพอร์ตที่สามารถกำหนดจำนวนเพลเยอร์เวลาสถานะและก็อะไรต่างๆได้เยอะแยะมากเลยซึ่งผมก็หวังว่าทุกคนนั้นจะนำคลิปความรู้ที่ผมสอนนั้นไปใช้ได้อย่างเกิดผลประโยชน์ที่สุดแล้วก็หวังว่าสุดท้ายทุกคนจะทำเป็นและไม่จะเป็นต้องใช้โมเดลฟรีสามารถทำได้ตัวเองและก็ทุกคนก็เข้าใจในการทำงานของมันซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่
ดูคลิปผมจนจบแล้วก็เข้าใจแล้วก็คอมเมนต์อะไรต่างๆซึ่งทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยในแต่ละคอมเมนต์ที่ผมอ่านมาแบบมันกินใจผมแบบมันทำให้ผมแบบปลื้มมากเลยเพราะว่าผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆมาเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนที่มาคอมเมนต์ต่างๆในคลิปผมซึ่งมันทำให้ผมนั้นมีกำลังใจมากเลยในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนดูนั่นเองซึ่งในคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็หวังว่าทุกคนจะคอยติดตามแล้วก็ขอรีเควสบทเรียนใหม่ๆเข้ามาให้ผมนะผมก็สำหรับคลิปนี้การสอนการทำ Teleport Lobby ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครมีคำถามหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไว้อีพีหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย